สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรวมเรื่องเล่าหลอนเอามาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันแบบยาวๆสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่3กันแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนักสะสมของโบราณหลังจากซื้อกล่องไม้ฝังลายมุกมาจากร้านขายของเก่าคนในบ้านต้องประสบเหตุการณ์ที่น่ากลัวและถูกวิญญาณคุกคามอยู่เนืองๆเรื่องนี้เกิดที่บ้านของคุณเล็กแถวลำลูกกาเมื่อปี 54โดยส่วนตัวคุณเล็กนั้นชอบสะสมของเก่าชอบเดินชอบหาของเก่าตามสวนจตุจักรแล้วมีอยู่วันหนึ่งก็นัดกับเพื่อนไปที่สวนจตุจักรเพื่อไปหาดูของเก่าวันนั้นก็มีเพื่อนอีก3 คนรวมคุณเล็กด้วยก็เป็น4 คนคุณเล็กก็เดินไปเรื่อยๆเดินผ่านร้านขายของเก่าร้านหนึ่งที่ขายกล่องไม้คุณเล็กก็ไปสะดุดตากับกล่องไม้สีดำฝังมุกเป็นลายไทยสวยมากก็ถามลุงเจ้าของร้านว่าพี่นี่กล่องอะไรครับสวยจังลุงเจ้าของร้านก็ตอบว่าไม่รู้ก็ไปซื้อหมอมาน้องชอบไหมล่ะพี่เปิดมาตั้งนานแล้วแต่ก็เปิดไม่ออกคุณเล็กก็หยิบกล่องนั้นขึ้นมาดูลักษณะของกล่องกว้างประมาณ10 นิ้วยาว15 นิ้วเป็นไม้สีมันๆฝังมุกเป็นลายไทยมีรอยฝาปิดแต่ไม่มีกลอนล็อกไม่มีรูกุญแจพอเขย่ากล่องก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กอยู่ในกล่องแล้วคุณเล็กก็ซื้อกล่องใบนี้กลับมาแล้วก็เดินมาหาเพื่อนก็ถามว่าไปซื้อกล่องอะไรมาวะคุณเล็กก็ตอบไปว่าไม่รู้เหมือนกันแต่กูชอบว่ะลายมันสวยสะดุดตาเพื่อนก็ถามว่ามันเปิดไม่ได้เหรอรูกุญแจก็ไม่มีคุณเล็กก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านคุณเล็กกลับถึงบ้านประมาณ6 โมงเย็นเอากล่องนี้วางไว้ที่ตู้โชว์แล้วก็นั่งมองกล่องชื่นชมแบบว่าสวยมากในใจก็คิดหาวิธีเปิดจนเวลา3 ทุ่มก็ขึ้นไปนอนพอสักประมาณ5 ทุ่มพ่อของคุณเล็กก็เลิกงานกลับมาขับรถมาจอดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงพ่อร้องโอ๊ยดังมากแม่ก็ลงมาดูว่าพ่อเป็นอะไรพ่อบอกว่าสงสัยจะเพลียพอเปิดไฟก่อนที่ไฟจะติดก็เห็นร่างผู้ชายแก่ใส่ผ้าม่วงเสื้อแขนยาวสีขาวยืนถือไม้เท้าในตาแดงไม่มีตาขาวยืนอยู่ตรงตู้โชว์ที่วางกล่องจ้องพ่ออยู่จนพ่อหงายท้องลงไปแม่ก็บอกว่าพ่ออาจจะเครียดทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ให้พ่อขึ้นไปอาบน้ำพอถัดมาอีกวันช่วงประมาณ10 โมงเช้าคุณเล็กก็อยู่กับแม่2 คนคุณเล็กลงไปล้างรถอยู่หน้าบ้านส่วนแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวระหว่างที่แม่หันหลังทำกับข้าวอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงคนโดยใช้ไม้เท้าดังป๊อกป๊อกป๊อกมาข้างหลังแล้วก็ได้ยินเสียงพูดว่านี่กินได้ไหมเสียงดังเสียงเหมือนมีคนมีอำนาจแม่ก็หันกลับไปดูแต่ก็ไม่เห็นใครก็เลยเรียกคุณเล็กถามคุณเล็กว่าเล็กเรียกแม่จะกินอะไรหรือเปล่าคุณเล็กก็ตอบว่าเปล่าครับผมล้างรถอยู่เนี่ยแม่ตอนนั้นคุณเล็กก็เริ่มเอะใจเพราะมีเหตุการณ์แบบนี้ในบ้านถึง2 ครั้งแล้วเมื่อคืนก็ครั้งหนึ่งวันนี้ก็อีกครั้งเลยคิดว่าต้องนัดเพื่อนมาที่บ้านมาช่วยกันเปิดกล่องนี้ดีกว่าพอตอนบ่าย3เพื่อนอีก3 คนก็มานั่งพิจารณากล่องดูว่าจะเปิดยังไงให้บุบสลายน้อยที่สุดเพราะว่าตัวคุณเล็กนั้นชอบกล่องนี้มากแต่ก็อยากรู้ว่าข้างในคืออะไรจะใช้สิวก็ไม่ได้กล่องฉีกแน่ๆเอาใบเลื่อยๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียกล่องอีกจนถึง6 โมงเย็นคุณเล็กเลยชวนเพื่อนนอนที่บ้านเลยหลังจากกินข้าวเสร็จก็
ก็ยกกล่องขึ้นไปบนห้องของคุณเล็กแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเอางี้เอามีดแบนๆในครัวมาค่อยๆเซาะแต่พอเอามีดมาเซาะก็ยังเซาะไม่ได้แล้วเพื่อนอีกคนก็พูดว่าเอางี้เดี๋ยวจัดการให้เพื่อนลงไปข้างล่างไปหยิบค้อนกับตัวตอกแหลมๆแบนๆมาแล้วก็หาเหลี่ยมตั้งกล่องแล้วบอกว่าตอกตรงนี้แล้วงัดเลยนะแรกๆเอาค้อนตอกเบาๆก่อนแต่พอกำลังจะออกแรงดวงไฟในห้องก็แตกพร้อมกัน2 ดวงจนไฟดับมืดไปหมดทั้งห้องมีเพื่อนคนหนึ่งส่องไฟฉายหาคัทเอาท์อยู่ก็มีเสียงดังจากไหนไม่รู้พูดว่าพวกมึงคิดจะทำอะไรกันแล้วก็ถีบประตูดังปังปังปังทั้งหมดรีบวิ่งเปิดประตูลงไปข้างล่างแต่พอลงมาข้างล่างไฟดันไม่ดับแค่ห้องนอนของคุณเล็กห้องเดียวคุณเล็กและเพื่อนก็นั่งคุยกันอยู่ข้างล่างก่อนยังไม่อยากขึ้นไปข้างบนผ่านไปสักพักคุณเล็กก็ไปหยิบกล่องลงมาเก็บไว้ที่โต๊ะโชว์เหมือนเดิมเพื่อนก็บอกว่ากล่องนี้มันทำแม่งแล้วว่ะเล็กคุณเล็กก็คิดเหมือนกันเพราะแม่กับพ่อก็เจอมาก็คุยกันว่าจะเอายังไงดีแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเสนอว่าเอางี้เดี๋ยวเราเอากล่องไปไว้บนห้องแล้วเรานอนพร้อมกัน4 คนถ้าจะเจอก็เจอพร้อมกัน4 คนเลยคุณเล็กก็เอากล่องไปวางไว้ตรงข้างหัวนอนเปิดไฟในห้องไว้พอเที่ยงคืนกว่าๆก็ปิดไฟนอนได้สักครึ่งชั่วโมงทุกคนได้ยินเสียงคนเดินโดยใช้ไม้เท้าเดินมาเรื่อยๆจนมาถึงที่หน้าห้องประตูคุณเล็กแล้วเสียงก็เงียบหายไปคุณเล็กก็สะกิดเพื่อนก็กระซิบบอกว่าได้ยินแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงดุๆว่ามึงยุ่งอะไรกับของกูมึงยุ่งอะไรกับของกูมึงยุ่งอะไรกับของกูแล้วก็ถีบประตูดังปังปังปังทั้ง4 คนก็ช็อกจนมีเพื่อนคนหนึ่งตั้งสติได้ลุกขึ้นไปเปิดไฟแล้วทั้งหมดก็วิ่งไปเคาะประตูห้องแม่คุณเล็กที่อยู่ตรงข้ามคุณเล็กก็พูดว่าแม่เปิดประตูให้เล็กหน่อยพอแม่มาเปิดประตูคุณเล็กและเพื่อนๆก็กรูเข้าไปในห้องของแม่และถามแม่ว่าแม่ได้ยินเสียงใครถีบประตูห้องเล็กไหมแม่ก็ตอบว่าไม่มีเลยลูกแม่ก็ดูทีวีอยู่เนี่ยเพื่อนคุณเล็กก็บอกแม่ว่าผมขอนอนในห้องด้วยได้ไหมครับแม่ก็บอกว่าได้แล้วก็ถามว่าเล่นอะไรกันเนี่ยคุณเล็กก็ตอบแม่ว่าไม่ได้เล่นเจอจริงๆและคุณเล็กและเพื่อนๆก็นอนข้างๆเตียงในห้องแม่พอตอนเช้าขึ้นมาแม่ก็ชวนเด็กๆไปใส่บาตรหน้าบ้านแล้วหลวงพ่อที่มาบิณฑบาตก็พูดบางคำหนึ่งว่าที่บ้านมีงานแสดงอะไรเหรอลุงคนนั้นน่ะแต่งตัวไทยๆเชียวคุณเล็กหันไปมองก็ไม่มีใครแม่ก็ตอบหลวงพ่อไปว่าไม่มีนะหลวงพ่อก็พยักหน้าแล้วเดินไปเลยคุณเล็กก็คิดว่าสาเหตุต้องมาจากกล่องนี้แน่ๆไม่รู้จะทำยังไงดีจึงเล่าให้แม่ฟังว่าไปซื้อกล่องนี้มาคุณเล็กก็บอกเพื่อนว่างั้นไปวัดกันพอถึงวัดก็หยิบกล่องเข้าไปให้หลวงพ่อแล้วเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าได้กล่องมาจากไหนแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างหลวงพ่อก็เอามือมาแตะที่กล่องแต่พอหลวงพ่อแตะกล่องได้ไม่ถึงวินาทีก็ชักมือออกไปเลยและบอกเด็กวัดให้ไปตามลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงปลื้มมาให้หน่อยสักพักลุงปลื้มก็มาคุณเล็กก็ดูกล่องพลิกไปพลิกมาแกก็พูดว่ากล่องนี้สวยมากเป็นการซ่อนสลักหลวงพ่อก็ถามว่าโยมปลื้มพอจะเปิดได้ไหมลุงปลื้มก็ตอบไปว่าเมื่อก่อนทวดเคยสอนอยู่จะลองทำดูครับตลอดเวลาที่คุณเล็กได้กล่องมาหาวิธีเปิดกล่องทุกวิถีทางทำยังไงก็เปิดกล่องไม่ได้แต่ลุงปลื้มใช้เล็บดันไปที่เดือยเล็กๆที่อยู่ข้างกล่องนิดเดียวก็เปิดได้เลยพอเปิดออกมาก็เจอแท่งโลหะสีเงินเจิมด้วยอักขระตรงด้านซ้ายและอุดด้วยด้ายห
หลวงพ่อก็บอกว่านี่คือตะกรุดมอญคนมอญสมัยก่อนเมื่อเสียชีวิตจะอัญเชิญอัฐิของบรรพบุรุษมาใส่ไว้ในนี้แล้วอุดด้วยด้ายพอหลวงพ่อแกะด้ายออกและเทออกมาก็เป็นผงกระดูกสีขาวจริงๆแล้วหลวงพ่อก็เก็บไว้เหมือนเดิมหลวงพ่อก็บอกกับคุณเล็กว่าขอบิณฑบาตได้ไหมคุณเล็กก็ไม่ปฏิเสธและให้กล่องกับหลวงพ่อไปเลยหลวงพ่อก็เก็บตะกรุดใส่กล่องแล้วบอกให้เอากล่องไปวางไว้ตรงนั้นจากนั้นหลวงพ่อก็เอาจีวรหุ้มไว้แล้วก็ท่องอะไรสักอย่างก่อนจะกลับหลวงพ่อก็รดน้ำมนต์ให้แล้วคุณเล็กและเพื่อนๆก็กลับออกมาจากวัดพอถึงบ้านคุณเล็กและเพื่อนก็นอนกลางวันกันเพราะเมื่อคืนไม่ค่อยได้นอนคุณเล็กก็บอกเพื่อนๆว่าค้างที่บ้านเราอีกคืนไหมเพื่อนก็บอกว่าได้สิคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแหละพอกลางคืนคุณเล็กและเพื่อนๆก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆหมาก็หอนกันระนาวเลยเพื่อนก็บอกว่าไม่ดีละขึ้นห้องกันดีกว่าก็ขึ้นมานอนกันได้ไม่นานทุกคนก็ตื่นพร้อมกันเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นในห้องพอมองไปที่ปลายเท้าก็เห็นลุงคนนั้นที่ใส่ผ้าม่วงเสื้อสีขาวแขนยาวเอาไม้เท้าชี้หน้าแล้วพูดว่ามึงไปเอาของกูคืนมาเดี๋ยวนี้คราวนี้ทั้งหมดกรี๊ดแตกวิ่งลงมาข้างบ้านกันอีกรอบพ่อกับแม่ก็เข้ามาดูพอตอนเช้าคุณเล็กก็ไปที่วัดเดิมเดินก้าวขึ้นไปบนกุฏิหลวงพ่อก็พูดขึ้นว่าเขาอยากกลับไปอยู่ที่ของเขาใครเอาเขามาเอาเขากลับไปด้วยหลวงพ่อไม่สามารถต้านทานเขาได้คุณเล็กก็ถามว่าจะเอาไปคืนที่ไหนหลวงพ่อก็บอกว่าเอาไปคืนที่ไปเอาเขามานั่นแหละดวงจิตของเขาแรงมากคุณเล็กก็ขับรถเอากล่องนี้กลับไปที่สวนจตุจักรโชคดีที่เจอลุงคนขายแล้วบอกว่าผมเอากล่องมาคืนได้ไหมมันไม่ถูกใจลุงคนขายก็บอกว่าได้แต่ไม่คืนตังค์นะคุณเล็กก็บอกไปว่าไม่เป็นไรครับแต่ผมขอเอาอย่างอื่นไปได้ไหมลุงก็ตอบกลับมาว่าได้คุณเล็กก็เลยเอาโคมไฟเก่าๆมาพอกลับมาถึงบ้านก็เอาโคมไฟมาตั้งและตอนกลางคืนวันนั้นแม่ของคุณเล็กก็นอนและก็ฝันว่าลุงคนนั้นมายืนที่หน้าบ้านแล้วบอกว่าถ้าคืนไปแล้วก็แล้วต่อกันและกูจะไม่มายุ่งย่ามที่บ้านนี้อีกจำไว้ของกูใครอย่ายุ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ก่อนที่คุณเล็กจะซื้อของอะไรก็จะต้องสืบประวัติก่อนไม่ซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าอีกแล้วหลังจากนั้นไม่นานคุณเล็กก็กลับไปที่สวนจตุจักรไปที่ร้านขายของเก่าร้านเดิมแต่คราวนี้ลุงคนนั้นไม่มาขายแล้วมีแต่หลานชายคนหนึ่งมาขายแทนคุณเล็กก็เดินเข้าไปถามว่าคุณลุงไปไหนล่ะหลานบอกว่าคุณลุงตายแล้วแกจอดรถเปิดแอร์นอนและนอนกอดกล่องใบนี้เสียชีวิตในรถกล่องนั้นก็คือกล่องที่คุณเล็กเอามาคืนนั่นแหละหลานก็พูดต่ออีกว่าผมยังเก็บกล่องนี้มาเลยพี่จะซื้อไหมล่ะคุณเล็กก็ตอบเลี่ยงๆไปว่าอ๋อผมไม่ชอบสะสมกล่องหรอกครับแต่ก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้หลานคนนั้นฟังสุดท้ายแล้วกล่องใบนั้นก็ย้อนกลับมาอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมเรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ขอขอบคุณคุณเล็กกับเรื่องกล่องซ่อนผีมาร์คได้สมัครเป็นพนักงานขับรถส่งของในบริษัทแห่งหนึ่งแต่บริษัทแห่งนี้มีกฎแปลกๆที่พนักงานขับรถกะกลางคืนต้องปฏิบัติตามแต่เขากลับมองข้ามเพราะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระจนทำให้เขาพบกับเหตุไม่คาดฝันเสียงนาฬิกาปลุกได้ดังขึ้นผมได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับกดปิดมันกี่โมงแล้ววะผมพูดกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเชี่ย9 โมงแล้วเหรอเนี่ย
ผมพูดด้วยความตกใจ แล้วจึงรีบลุกไปอาบน้ำแต่งตัว และรีบไปกินข้าวที่หน้าปากซอย เมื่อกินเสร็จ ผมได้นั่งรถเมล์เพื่อไปสำนักงานแห่งหนึ่งแถวย่านพระประแดง ขอให้ได้สักทีเถอะว่างานอะไรก็ได้ ยอมทำหมด ผมสะบัดกับตัวเอง เพราะว่าสมัครงานมาหลายที่แล้วไม่ได้สักที สวัสดีครับ ผมมาหาคุณปรีชาครับ พอดีผมนัดเขาไว้ ผมได้ไปติดต่อกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ รอสักครู่นะคะ แล้วเธอก็พิมพ์แชทส่งไปหาหัวหน้าของเธอ คุณปรีชาพร้อมให้เข้าพบแล้วค่ะ เชิญที่ชั้น7ได้เลยค่ะ เธอบอกกับผม ครับขอบคุณครับ แล้วผมจึงเดินขึ้นลิฟต์ เมื่อถึงชั้น7ผมได้เปิดประตูเข้าไป เชิญครับคุณมาร์ค คุณปรีชาได้เชิญให้ผมนั่ง เรซูเม่ที่คุณส่งมา ผมได้ดูแล้วนะครับ ผมรับคุณเข้าทำงานในตำแหน่งคนขับรถส่งของ เราไม่มีกฎอะไรมาก ขอแค่ทำตามกฎของที่เราบอกเท่านั้น คุณปรีชาได้บอกพร้อมกับยื่นกระดาษ1 แผ่น กฎอะไรครับ ผมถาม เป็นกฎเล็กน้อยนะครับ เพื่อรักษาชีวิตของคุณเอง เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฮะ นี่ล้อผมเล่นหรือเปล่า ผมพูดพร้อมหยิบกระดาษขึ้นมาดู กฎของพนักงานขับรถยามวิกาลเหรอไร้สาระสิ้นดี คงมีแค่เมาไม่ขับละมั้ง ผมพูดพร้อมหัวเราะ คุณปรีชาไม่พูดอะไร ผมสามารถเริ่มงานได้เมื่อไหร่ครับ ผมถาม เริ่มคืนนี้ได้เลยครับ และระหว่างนี้นั่งทวนกฎที่ให้ไปด้วยนะครับ คุณปรีชาพูดกับผม ครับ ผมตอบ แต่ในใจก็คิดว่าไร้สาระ ขอให้โชคดีนะครับ เขากล่าวอวยพรพร้อมเปิดประตูให้ ผมได้ออกจากสำนักงานพร้อมเดินทางกลับบ้าน ระหว่างนั้นก็แวะซื้อข้าวมันไก่เจ้าดังกลับไปกินที่บ้านด้วย เมื่อถึงบ้าน ผมได้จัดการกับข้าวมันไก่ที่ซื้อมา หลังจากนั้นผมก็นอนเล่นเกม จนเวลาล่วงเลยมาถึง5 โมงเย็น เดี๋ยวเริ่มงานตอน2 ทุ่ม สัก1 ชั่วโมงแล้วกันค่อยออกไป ผมคิดกับตัวเอง ผมทำท่าเหมือนจะนอนลง แต่ก็นึกอะไรได้บางอย่าง ไหนๆก็ว่างละ เอากฎบ้าๆนั้นมาอ่านซะหน่อย ทำซะชื่อโบราณเลย ยามวิการหาอะไรวะเนี่ย ไร้สาระชิบหาย ผมเอาหนังสือมาพร้อมเริ่มอ่านกฎในหนังสือนั้น 1. อย่าเปิดดูของในตู้เก็บของหลังรถเด็ดขาด 2. เมื่อเข้าเขตกาญจนบุรี อย่าลงจากรถเป็นอันขาด 3. ไฟหน้าจะติดดับเป็นช่วงๆ ให้ระวังช่วงที่ไฟดับ มันอาจจะใช้เวลาช่วงนั้นเล่นงานคุณ 4. อย่าคลาดสายตาจากถนน เพราะอาจมีบางสิ่งบางอย่างรอตัดหน้ารถคุณอยู่ 5. ถ้าคุณมองกระจกหลัง แล้วเห็นบางสิ่งกำลังวิ่งไล่ตามรถคุณ เหยียบให้มิด ถ้ามันตามคุณทัน คุณคงไม่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น 6. ระหว่างผ่านป่าบ้านเขามุสิ ถ้าได้ยินเสียงคำราม ให้จอดรถเดี๋ยวนั้น แล้วหลบไปอยู่ใต้ที่วางเท้า นั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณจะรอด หวังว่าคุณยังจะพอมีโชคอยู่บ้าง 7. ถ้าอยู่ดีๆ มีแมวสีดำลายจุดมานั่งที่เบาะหลังคุณ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณจะปลอดภัย เพราะแมวตัวนั้นจะปกป้องคุณจากทุกสิ่ง 8. ถ้ามีเสียงกระซิบข้างๆหูเรียกชื่อคุณ อย่าตอบเด็ดขาด 9. เมื่อขับผ่านน้ำตกบองนงเสบียด ให้ตั้งสติดีๆ ถ้ามีผู้หญิงผมยาวยืนขวางทาง เหยียบให้มิด และอย่าหันกลับไปมอง แต่ถ้าเธอยืนอยู่กลางถนน คุณต้องหักหลบให้ทัน ถ้าคุณหักหลบไม่พ้น สิ่งที่คุณจะเจอ แย่ยิ่งกว่านรกเสียอีก 10. เมื่อคุณจะออกจากเขตกาญจนบุรี คุณจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างในตู้เก็บของหลังรถ ไม่ต้องตกใจไป ลูกค้าของเราแค่มารับของ เขาจะไม่ออกมาให้คุณเห็นหรอก 11. เมื่อเลยเขตกาญจนบุรีประมาณ5 กิโลเมตร ให้จอดรถเช็คสภาพรถซะ ถ้ายางรั่วหรือมีตรงไหนเสียหาย ให้ไปที่อู่ช่างแบงค์ อู่ช่างแบงค์อยู่ห่างออกไปประมาณ6 กิโล แต่ถ้าไม่มี
สามารถขับต่อไปได้เลยกฎพิเศษถ้ามีแมวสีดำอยู่ในรถแทนที่จะเป็นแมวสีดำลายจุดให้รีบโยนออกไปซะมันอาจจะดูทารุณสัตว์แต่ถ้าคุณโยนออกไปช้าเท่าไหร่โอกาสรอดของคุณก็จะน้อยลงไปด้วยเชี่ยอะไรวะเนี่ยตลกว่ะนี่ว่ากันมากหรือไงถึงแต่งกฎพวกนี้มาหลอกพนักงานผมคิดในใจหลังจากนั้นผมก็งีบหลับไปจนถึง6 โมงเย็นผมได้ตื่นขึ้นมาแล้วรีบนั่งรถไปที่สำนักงานเมื่อมาถึงก็เปลี่ยนชุดและเตรียมพร้อมที่จะทำงานก่อนที่ผมจะขึ้นรถคุณปรีชาได้เข้ามาพูดกับผมโชคดีนะครับขอให้รอดกลับมาอย่าลืมกฎที่ให้ไว้นะครับครับผมตอบพร้อมยิ้มแต่ในใจก็คิดว่ากูไม่ได้โง่ให้มึงหลอกนะไอเวนจากนั้นผมก็ได้ขับรถไปเรื่อยๆจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อขับรถไปได้สักพักไฟหน้าก็ติดดับๆและอยู่ดีๆมันก็ดับไปเลยผมเลยหันไปปิดเปิดมันใหม่แต่เมื่อหันกลับมาดูอีกทีมีขอนไม้ขนาดใหญ่อยู่กลางถนนผมพยายามหักหลบแต่มันก็สายไปแล้วรถผมพุ่งชนกับขอนไม้นั้นอย่างจังแล้วภาพทุกอย่างก็มืดไปภาพทุกอย่างมืดมิดไปชั่วขณะเมื่อมาร์คฟื้นขึ้นอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในรถแล้วแต่กลับมานอนอยู่บนพื้นป่าโดยมีเพียงแสงจันทร์ส่องสว่างบางเบาเสียงครวญครางหลอนหวีดและเสียงแปลกประหลาดดังมาจากทุกมุมของป่าทำให้เขาสะดุ้งตกใจและรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุดโดยไม่รู้เลยว่าตนเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเมื่อเขาลุกขึ้นร่างคล้ายคนชุดขาวก็เดินมาทางเขาแต่เมื่อมองดูไปหน้าแล้วกลับไม่มีใบหน้าเลยเขาสะดุ้งกลัวจนเกือบล้มลงแต่ทันใดนั้นก็มีหมาป่าสีดำตัวใหญ่วิ่งมาหยุดอยู่ระหว่างเขากับร่างนั้นแล้วส่งเสียงครวญครางขู่ไว้ในความมืดมิดนั้นเขาเห็นแมวสีดำลายจุดเดินนำหน้ามาทางด้านหลังเขาจึงรีบตามแมวตัวนั้นไประหว่างทางก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆแต่เขาพยายามไม่สนใจหลังจากเดินออกจากป่ามาสักพักก็มาถึงหมู่บ้านแปลกๆที่มีเพียงแต่คนแก่เท่านั้นแมวสีดำลายจุดนำพาเขามาในหมู่บ้านจนกระทั่งมาถึงอู่ซ่อมรถเก่าๆที่มีป้ายชื่อว่าอู่ช่างแบงค์เขาได้แต่หวังว่าที่นี่คือทางออกให้พ้นจากสถานการณ์สยองขวัญนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องกฎของพนักงานขับรถยามวิกาลเรื่องนี้เป็นเรื่องแนวกฎหลอนนะครับ Rules of Horror ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบฟังเรื่องแนวนี้กันบ้างหรือเปล่าครับถ้าชอบเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะหามาเล่าให้ฟังอีกนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วในช่วงที่ร้านเกมกำลังบูมร้านเกมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองจังหวัดเลยกลับกลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวสยองขวัญที่ไม่มีใครคาดคิดเจ้าของร้านที่ดูร่าเริงเป็นมิตรไม่มีพิษมีภัยแต่ชีวิตเขากลับจบลงด้วยการผูกคอตายในร้านของตนเองเรื่องราวความเฮี้ยนของวิญญาณเจ้าของร้านกลายเป็นที่เล่าลือไปทั่วเมื่อมีคนพบเห็นเขาปรากฏกายหลอกชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณดิษฐ์กับเรื่องที่มีชื่อว่าร้านเกมวิญญาณเฮี้ยนร้านเกมที่ว่านี้เปิดอยู่ในช่วงร้านเกมกำลังบูมร้านตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดเลยเจ้าของร้านชื่อว่าอู๊ดเป็นชายวัย30กว่าลักษณะเป็นคนยิ้มง่ายตัวเล็กผอมบางดูไม่มีพิษมีภัยอู๊ดมีเมียสาววัย20ต้นๆหน้าตาสะสวยผมไม่รู้หรอกว่าชีวิตครอบครัวของอู๊ดเป็นยังไงบ้างเพราะไม่ใช่เพื่อนสนิทแค่รู้จักกันรู้แต่อู๊ดเปิดร้านเกมจนกระทั่งได้ยินข่าวว่าอู๊ดผูกคอตายในร้านของตัวเองมีคนเล่าให้ผมฟังว่าคืนนั้นราวเที่ยงคืนร้านเกมของอู๊ดก็เปิดดึกตามปกติเหมือนร้านเกมทั่วๆไปอู๊ดบอกกับเด็กในร้านว่าจะขึ้นไปทำธุระบนบ้าน
ฝากหน้าร้านด้วยเด็กก็พยักหน้ารับแล้วก็เล่นเกมกันไปเรื่อยๆจนเวลาประมาณตี 2เด็กอยากกลับบ้านเลยขึ้นไปตามอู๊ดแต่สิ่งที่เห็นคืออู๊ดผูกคอตายแน่นิ่งไปแล้วเด็กวิ่งหนีกระเจิงกันทั้งร้านเลยจากคำบอกเล่าของเด็กในร้านกับคนในละแวกนั้นพอทราบได้ว่าช่วงหลังมาอู๊ดทะเลาะกับเมียแทบทุกวันสาเหตุเพราะเมียอู๊ดติดเที่ยวไม่สนใจลูกผัวอู๊ดเองก็ไม่ใช่หนุ่มหน้าตาดีแต่ดันได้เมียสวยด้วยความหึงความน้อยใจอีกทั้งเงินเก็บทั้งหมดที่เคยให้ไปจากหนุ่มอนาคตดีผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านเกมเล็กๆอู๊ดจึงสะสมความเครียดจากร่าเริงกลายเป็นคนเก็บตัวสุดท้ายลั่นคำกับเมียไปว่าถ้าจะเลิกกันพี่ขอตายดีกว่าเมียกลับบอกว่าอยากตายก็ตายไปคนเดียวเถอะและอู๊ดก็ทำตามที่เมียบอกร้านเกมของอู๊ดเป็นบ้านเช่าลักษณะเป็นบ้านไม้2 ชั้นพออู๊ดตายบ้านก็ว่างลงส่วนหนึ่งที่ว่างเพราะคำล่ำลือความเฮี้ยนของผีอู๊ดฝั่งตรงข้ามร้านอู๊ดเป็นร้านเหล้าเล็กๆว่ากันว่าเจ้าของร้านพนักงานที่สนิทคุ้นเคยกับอู๊ดยังเห็นอู๊ดมายืนเล่นอยู่หน้าบ้านบ่อยๆเหมือนกำลังรอคอยใครสักคนที่มากินเหล้าก็เคยเจอเรื่องนี้ดังจนบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้ามาเช่าต่ออีกเลยจนกระทั่งเรื่องนี้ผ่านไปสักพักก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่ากบเป็นคนจังหวัดอุดรธานีย้ายมาอยู่กับเมียที่ชื่อปรินเป็นคนสวยหน้าตาดีหุ่นดีวันหนึ่งกบก็มาหาผมที่ร้านแล้วบอกกับผมว่ามันกำลังจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวสูตรเยาวราชผมก็ยินดีด้วยแล้วก็ถามว่าจะเปิดที่ไหนล่ะกบบอกร้านที่เคยเป็นร้านเกมเก่าของคนที่ชื่ออู๊ดผมก็ถึงกับอึ้งไปเล็กน้อยแล้วถามกบว่าเคยรู้ประวัติร้านนั้นมาก่อนไหมกบบอกรู้ผมเลยถามย้ำรู้แล้วทำไมยังเช่าอีกกบบอกวันแรกที่ไปดูที่ร้านมีคนสะกิดบอกแล้วว่าที่นี่เคยมีคนผูกคอตายเฮี้ยนด้วยตอนแรกก็กลัวแต่เพราะอยากเปิดร้านมากไปเรียนสูตรมาก็แพงตอนเดินดูในร้านก็รู้สึกอุดอู้อึดอัดแต่ตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรเผลออธิษฐานในใจไปว่าถ้าวิญญาณของอู๊ดยินดีให้ตนกับเมียมาอยู่ที่นี่ก็ให้มาบอกกล่าวกันตอนนั้นผมคิดในใจยอมใจในความคิดของมันเลยกบเล่าต่อว่าพอคืนนั้นมันก็ฝันเลยฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างผอมบางมาหาบอกว่าให้ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยจะช่วยกบเลยไปถามลักษณะของอู๊ดจากคนแถวๆนั้นก็มั่นใจว่าคนในฝันคืออู๊ดแน่ๆเลยตกลงเช่าเพราะคิดว่าลองมีผีมาช่วยงานนี้รุ่งแน่นอนผมถึงกับอึ้งไปเลยกับคำตอบของกบวันแรกที่กบเปิดร้านผมมีโอกาสแวะไปกินยังนึกขำในใจที่กบมันบอกว่าไม่กลัวแต่ดันติดรูปพระเกจิรอบบ้านยังกับร้านเช่าพระแต่กบมันบอกว่าขายดีแล้วผมก็ไม่ได้เจอกบอยู่พักหนึ่งจนกบแวะมาหาผมที่ร้านบอกว่าเลิกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วผมก็งงถามมันว่าไหนบอกขายดีทำไมเลิกขายกบบอกโดนผีอู๊ดเล่นงานเขาให้แล้วกบก็เล่าให้ฟังหลังจากอยู่ได้ไประยะหนึ่งจากที่ขายดีก็เริ่มซบเซาปรินแฟนของกบก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่ล่าเริงคุยเก่งก็เริ่มกลับนิ่งๆไม่ค่อยพูดนิสัยเริ่มเปลี่ยนตาขวางหน้าหมองค้ำชอบแอบขึ้นไปนอนบนบ้านแถมไปนอนในห้องที่อู๊ดผูกคอตายอีกซึ่งปกติห้องนี้จะปิดไว้และไปนอนอีกห้องหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอปรินยังชอบหาเรื่องทะเลาะไม่ทำการทำงานจนกบต้องไปหาเด็กแถวบ้านมาช่วยทำงานมีอยู่วันหนึ่งลูกน้องกบเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นปรินแอบกินเนื้อดิบเนื้อเน่ากินแล้วก็ปวดท้องกบต้องพาไปโรงพยาบาลบ่อยๆจนกระทั่งกบเริ่มทนไม่ไหวเลยไปหาพระที่ตัวเองนับถือท่านบอกว่าเจ้าของร้านคนเก่ามันเหงา
มันอยากได้เมียเองไปอยู่ด้วย พระท่านแนะนำกบให้รีบพาปรินไปหาแม่หมอแถวๆนั้น ท่านบอกว่าท่านเองพอจะมองเห็น แต่ท่านไม่รับไล่ผี พอกลับมาถึงร้าน เห็นคนงานยืนออกันอยู่หน้าร้าน บอกว่าปริมถูกผีเข้ากบรีบเข้าไปดู เห็นปริมนั่งเอาอิโต้สับหมูเล่น ก่อนจะถามว่าทำไมร้านนี้ไม่มีเชือก อยากได้เชือกกบเห็นแววตาปริมแล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่จริงๆกบเลยออกอุบายชวนปริมออกไปขับรถเที่ยวบอกว่าย้ายมาอยู่นี่ตั้งนานยังไม่เคยได้พาไปไหนไปนั่งรถเล่นรอบๆเมืองดีไหมอยู่แต่ในบ้านมันน่าเบื่อแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยแวะซื้อเชือกปริมตบปากรับคำยอมขึ้นรถกบเป็นคนขับให้ปริมนั่งหลังโดยมีลูกน้องนั่งประกบกบก็ขับไปเรื่อยๆจนถึงบ้านแม่หมอคำแรกที่แม่หมอทักมาก็คือมากันแล้วเหรอแม่หมอบอกกับกบให้พาปรินขึ้นไปบนบ้านตอนแรกปรินไม่ยอมลงจากรถแต่ไม่รู้แม่หมอเขาไปพูดอะไรปรินถึงยอมขึ้นไปบนบ้านถึงตรงนี้กบเล่าให้ฟังว่าแม่หมอเหมือนจะรู้เรื่องหมดแล้วทั้งที่ตนเองยังไม่ทันได้เล่าอะไรไม่รู้ว่ารู้เองหรือพระที่แนะนำท่านเล่าให้แม่หมอฟังในขณะที่ผีเข้าปรินในส่วนนี้กบเป็นคนเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังนะครับมันเล่าว่าพอพาปรินขึ้นไปบนบ้านแม่หมอเริ่มจากพูดคุยดีๆแต่ปรินไม่พูดด้วยเอาแต่ก้มหน้าบางครั้งก็ด่ากลับเมื่อเห็นว่าคุยกันดีๆไม่ได้แม่หมอก็ใช้น้ำมนต์พรมใส่กับเอามีดอาคมค่อยๆจี้ไม่แรงนะครับแต่ปรินกับร้องเหมือนเจ็บปวดราวกับโดนแทงแรงๆเข้าตามตัวจนสุดท้ายปรินยอมเปิดปากบอกว่าตัวเองคืออู๊ดผีอู๊ดบอกว่าเห็นปรินครั้งแรกตอนมาดูบ้านเช่ากับกบแล้วเกิดรู้สึกชอบเลยไปเข้าฝันบอกให้กบย้ายเข้ามาอยู่เลยตัวเองจะช่วยแต่เจตนาจริงๆคือหลอกให้สองผัวเมียเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อตัวเองจะเข้าสิงปรินและจะดลใจให้ปรินผูกคอตายเหมือนตัวเองจะได้มาอยู่ด้วยกันกบบอกตอนนั้นตัวเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เพราะรู้สึกโกรธกับเรื่องที่เกิดขึ้นขายของก็ไม่ดีเงินที่มีก็เริ่มล่อยหลอใจหนึ่งมันโกรธปรินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเลยคิดว่าอาจกำลังสร้างเรื่องเพราะขี้เกียจทำงานมันเลยเผลอหลุดปากด่าออกไปมึงเป็นผีจริงหรือผีปลอมเป็นผีไอ้อู๊ดหรือผีหาตัวไหนกูไม่รู้แต่อย่ามาเสือกกับเมียกูมึงรีบออกไปพอกบด่าออกไปปรินก็หันมามองหน้าทำตาขวางแล้วตัวเองก็รู้สึกเหมือนมีใครมาถีบเข้าที่อกอย่างแรงรู้สึกจุกจนสลบไปไม่รู้ตัวอีกเลยแต่จริงๆคือผีอู๊ดออกจากร่างปรินแล้วมาเข้าร่างกบแทนในช่วงที่ผีมาสิงที่ร่างกบแล้วปรินที่มาด้วยก็เป็นคนเล่าต่อให้ผมฟังแปลกดีไหมครับปรินก็เล่าต่อพอตัวเองรู้สึกตัวขึ้นมาก็งงๆว่าทำไมตัวเองมาอยู่ที่บ้านแม่หมอตอนนั้นก็เห็นกบนั่งอยู่ตัวสั่นๆท่าทางเปลี่ยนไปบางทีก็หัวเราะลั่นบางทีก็โกรธหน้าตาดูดำคล้ำตาขวางเนื้อตัวเปียกชุ่มไปหมดเพราะโดนน้ำมนต์กบชี้หน้ามาที่ปรินแล้วก็เอาแต่พูดว่ากูชอบอีนี่กูจะเอามันไปอยู่ด้วยให้ได้ตัวเองก็แปลกใจว่าเป็นผัวเมียกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจะพาตัวเองไปอยู่ที่ไหนอีกตอนนั้นแม่หมอก็พูดขึ้นมาว่าจะไปพรากผัวพรากเมียเขาทำไมถ้าอยากได้เมียเดี๋ยวจะหาให้ปรินบอกว่าตอนนั้นเห็นแม่หมอเอาหุ่นขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปผู้ชาย1 ตัวผู้หญิง1 ตัวมามัดด้วยสายสิญจนจนติดกันก่อนจะเอาไปทำพิธีตอนนั้นกบก็ยังไม่หยุดพูดก่นด่าต่างๆนานาสักพักพอแม่หมอทำพิธีเสร็จก็ให้คนเอาหุ่นไปลอยที่หนองน้ำจู่ๆกบก็หมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดนผีเข้าทั้งผัวทั้งเมียเลยไหมล่ะแล้วกบก็เล่าต่อแม่หมอกับพระพูดเหมือนกันเลย
ว่าตอนนี้สามารถเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้แล้วรับรองว่าผีอู๊ดจะไม่ยุ่งอีกแต่ทั้งกบและปรินต่างหลอนเกินจะกลับไปอยู่ที่นั่นอีกเลยยกเลิกสัญญาเช่าแล้วย้ายไปเปิดร้านที่อื่นแต่ก่อนกลับกบมันถามแม่หมอว่าตอนที่มาถึงแม่หมอพูดอะไรปรินถึงยอมขึ้นบ้านแม่หมอเลยบอกว่าก็แค่พูดไปว่าอยากได้เมียให้ขึ้นบ้านไม่อย่างนั้นจะไม่ช่วยผมนี่งงในงงผีก็อยากมีเมียแบบนี้ก็ได้เหรอปัจจุบันนี้ที่บ้านหลังนั้นมีคนมาอยู่แล้วผ่านมาหลายปีก็ยังปกติดีสงสัยอู๊ดคงได้เมียสมใจแล้วจริงๆถึงได้ไม่มารบกวนใครแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณคุณดิษฐ์กับเรื่องร้านเกมวิญญาณเฮี้ยนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ถูกผีหลอกจริงๆหลอกให้เข้ามาอยู่ในบ้านหวังที่จะเอาเมียของคนอื่นเขาเป็นผีที่นิสัยไม่ดีเลยนะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของเปรตตนหนึ่งที่มีคนพบเห็นเมื่อหลายสิบปีก่อนตามความเชื่อของไทยเปรตคือคนที่ทำกรรมหนักในตอนที่ยังเป็นมนุษย์พอตายไปแล้วก็ต้องกลับกลายมาเป็นเปรตส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับวันนี้จะนำเรื่องที่ส่งมาจากคุณต้นนำมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าเปรตแม่ชีเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดคุณต้นได้รับฟังมาจากคุณแม่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อ40กว่าปีที่แล้วในสมัยนั้นยังเป็นจังหวัดหนองคายอำเภอแห่งนี้อยู่ห่างจากอำเภอบึงกาฬสมัยนั้นเป็นอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายช่วงเวลานั้นคุณแม่เพิ่งจะมีอายุประมาณ10เศษครอบครัวของคุณแม่มีพี่น้อง10คนคุณแม่เป็นคนที่8คุณตาและคุณยายของคุณต้นเป็นชาวนาและคุณยายก็ยังปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยคุณแม่จึงต้องช่วยคุณยายเกี่ยวกับไหมหลายอย่างคุณยายจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไว้ที่นาห่างจากตัวบ้านประมาณ3 กิโลเมตรซึ่งนาที่ว่านั้นจะตั้งอยู่ข้างเนินวัดป่าของหมู่บ้านถูกแบ่งระหว่างนากับวัดด้วยถนนที่จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ในสมัยนั้นมียายคนหนึ่งชื่อว่ายายจันเป็นแม่ชีที่บวชอยู่วัดข้างๆและอยู่มาวันหนึ่งยายจันก็เสียชีวิตลงไปด้วยโรคชราของแกนั่นเองขอกลับมาที่วัดป่าสักหน่อยลักษณะของวัดป่านี้จะมีต้นไม้อยู่เยอะมากมีต้นฉ่ำชาต้นหนึ่งเอ็นออกมานอกกำแพงวัดมีกิ่งที่แข็งแรงพาดออกมาด้วยและทางนาของคุณตาคุณยายนั้นก็มีต้นประดู่ขนาดใหญ่ที่เอ็นกิ่งไปขนานพอดีกับลำต้นฉ่ำชาของวัดเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยายจันเสียชีวิตไปประมาณ1 หรือว่า 2 เดือนวันนั้นคุณแม่ต้องไปช่วยคุณยายเก็บไหมเพื่อที่จะเอาไหมกลับมาต้มที่บ้านคุณยายกับคุณแม่ออกจากบ้านไปเวลาสักประมาณ4 โมงเย็นไปถึงก็ทำการเก็บไหมใส่กระบุงได้ถึง3-4 กระบุงกว่าจะเสร็จก็เย็นมากแล้วสมัยก่อนท้องฟ้ามันมืดเร็วกว่าปัจจุบันเนื่องจากป่ายังเยอะอยู่หลังจากที่คุณแม่และคุณยายทำธุระเสร็จก็ถือกระบุงเพื่อที่เดินกลับบ้านเดินจากเนินวัดป่าเลาะตามกำแพงวัดลงมาตามถนนระหว่างที่กำลังเดินลอดกำแพงวัดลงมาตามทางนั้นคุณแม่ได้ยินเสียงคล้ายๆคนกำลังใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดลานวัดอยู่แม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นพระหรือไม่ก็ชีที่อยู่ในวัดกำลังกวาดลานวัดกันตามปกติแต่ว่าเวลานั้นเกือบ6 โมงเย็นแล้วแม่ก็เลยฉุกคิดขึ้นได้ว่าควรเป็นเวลาที่พระจะไปทำวัดแล้วจะมีพระว่างมากวาดลานวัดได้ยังไงก็เดินตามทางลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งลงมาในทางระดับปกติเมื่อเดินผ่านประตูวัดแม่ก็เลยมองเข้าไปด้านในเห็นแม่ชีคนหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ใกล้ๆประตูนั้นเห็นหน้าชัดเจนว่าคนที่กวาดลานวัดอยู่คือคุณยายแม่ชีจันที่เสียชีวิตไปแล้วคุณแม่ก็เลยมองไปที่หน้าคุณยายแต่ว่าคุณยายก็ยังมองตรงแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม่จึงสะกิดคุณยายแต่คุณยายไม่มีท่าทีตอบอะไรกลับมีเพียงคำพูดว่าถือของหนักปวดหลังรีบเดินกลับบ้านจะได้ถึงบ้านเร็ว
ในตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองเจอคือผียายจันใช่หรือไม่ก็เลยหันหลังกลับไปมองอีกทีสิ่งที่คุณแม่เห็นคราวนี้คือยายจันคนนั้นถือไม้กวาดมองมาทางคุณแม่ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงสว่างเหมือนมีไฟออกมาแล้วก็เริ่มลาบลิ้นออกมายาวถึงยาวมากยาวประมาณเอวแล้วก็เริ่มตวัดลิ้นแกว่งไปมาแม่เห็นแบบนั้นก็รีบหันหน้ากลับแล้วก็รีบเดินต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านก็เล่าให้ยายฟังว่าแม่เจออะไรมาบ้างคุณยายก็บอกว่ายายเห็นตั้งแต่เดินลงเนินมาแล้วว่านั่นคือยายจันเนื่องจากตัวคุณยายสูงกว่าคุณแม่และก็เพราะว่าอยู่บนเนินจึงสามารถมองข้ามกำแพงวัดซึ่งสมัยนั้นก็ไม่ได้สูงมากหลังจากนั้นเวลาที่คุณแม่ไปนากับคุณตาคุณยายแม่จะไม่ยอมเดินกลับเส้นทางหลังวัดในช่วงพระอาทิตย์ตกดินอีกเป็นเด็ดขาดถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้วจะเลือกขอเดินไปอีกทางยอมเดินลัดทุ่งนาซึ่งหนทางลำบากมากกว่าเวลาผ่านไปอีกสมัยหนึ่งเป็นช่วงที่แม่เพิ่งเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยแล้วก็กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนในหมู่บ้านสมัยนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์แล้วและเนื่องจากเวลาผ่านมานานคุณแม่ก็เลยลืมเรื่องของคุณยายชีจันไปหมดสิ้นจนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่ต้องไปรับคุณตากับคุณลุงที่นาเนื่องจากคุณตาและคุณลุงไปขุดบ่อน้ำกันช่วงนั้นเป็นเวลาเย็นแล้วเมื่อไปถึงนาคุณตาก็ขึ้นมาจากบ่อล้างตัวเก็บของกว่าจะทำอะไรเสร็จพระอาทิตย์ก็ตกดินไปที่เรียบร้อยส่วนคุณลุงนั้นไม่ยอมกลับบ้านจะนอนที่กระท่อมบริเวณนาเนื่องจากคืนนั้นกะว่าจะไปยิงหนูที่ทุ่งนานั่นเองคุณแม่กับคุณตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาเพื่อที่จะกลับบ้านโดยมีคุณตาเป็นคนขับคุณแม่เป็นคนซ้อนพอรถขี่มาถึงเนินวัดป่านั้นยังจำกิ่งไม้จำฉาขนาดใหญ่กับกิ่งไม้ประดู่ที่ประสานกันได้ไหมครับเมื่อทั้งคู่ขี่รถผ่านกิ่งไม้นั้นคุณแม่เริ่มได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดพื้นอยู่แต่ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นดังมากกว่าปกติดังมาจากทางด้านหลังคุณแม่เลยหันกลับไปดูเห็นเป็นเปรตตัวใหญ่มากกำลังใช้ขาพับบริเวณหลังหัวเข่าหนีบห้อยอยู่บนกิ่งไม้ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ห้อยหัวแล้วก็แขนลงมาแขนนั้นดูสั้นผิดรูปหัวโตตาถลนมีสีแดงกล่ำบริเวณปากมีหนองไหลออกมาตลอดเวลาใช้เส้นผมที่ยาวกว่าถนนโดยการโยกตัวไปมาคล้ายๆกับกำลังเล่นชิงช้าแต่กลับหัวคุณแม่รีบหันหน้ากลับซบหลังคุณตาแล้วก็เริ่มร้องไห้จนเมื่อถึงบ้านจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณตาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นคุณตาจึงพูดว่าจำไม่ได้เหรอนั่นแหละคือเปรตของแม่ชียายจันแกน่าจะทำผิดอะไรไว้ตอนที่บวชสมัยยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ตายไปต้องกลับมาเป็นเปรตชดใช้กรรมอยู่ในวัดมาหลาย10 ปีเข้าไปแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องเปรตแม่ชีขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านกระทำกรรมดีไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่มีคนพบเห็นกลุ่มคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ขึ้นเรือในตอนกลางดึกที่ชายหาดแล้วอยู่ๆเรือทั้งลำก็หายวับไปกับตาเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับในวันนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณณัฐวุฒินำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันกับเรื่องที่มีชื่อว่าเรือส่งผีตำนานวิญญาณคืนถิ่นเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วครับตัวผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่บ้านก็ทำสวนยางพาราตอนนี้ผมทำงานเป็นพนักงานแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสงส่วนภรรยาเป็นคนอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาตอนนี้ภรรยาทำงานอยู่ที่ภูเก็ตผมกับภรรยาคบกันมาได้12 ปีแล้วก็เพิ่งจะแต่งงานกันเมื่อปี 2559 ตอนนี้มีลูกชาย1 คนให้แม่ยายกับพ่อตาไปเลี้ยงเนื่องจากท่านมีแต่ลูกสาวและหลานสาวยังไม่มีหลานชายบ้านพ่อตาของผมนั้นอยู่ที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาบ้านพ่อตาเป็นบ้านไม้บ้านแฝดทรงไทยบ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ด้านหน้าติดถนนลาดยางมะตอยด้านหลังบ้านจะติดอยู่กับทะเลมีสระน้ำสาธารณะกั้นอยู่สระหนึ่งเวลาจะไปทะเล
ก็เดินตามขอบสระน้ำสาธารณะนั้นไปสู่ทะเลนั่นแหละเรื่องมันเกิดตรงนี้นี่เองครับโดยปกติแล้วผมจะลงไปหาลูกเพื่อเอานมเอาของใช้เด็กไปให้ที่สงขลาเดือนละ1-2 ครั้งทุกครั้งที่ลงไปหาลูกก็มักจะชอบเดินไปช้อนหมึกกล้วยริมทะเลตอนกลางคืนที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นใกล้ช่วงทำบุญศาสตร์เดือน10วันนั้นผมก็ไปหาลูกซื้อของมาให้ไปตามปกติประมาณสัก5-6 โมงเย็นผมก็เล่นอยู่กับลูกเวลาผ่านไปทุ่มกว่าๆลูกก็หลับแต่ตัวผมนั้นยังไม่ง่วงก็เลยเดินลงไปช้อนหมึกริมทะเลเหมือนคืนก่อนๆคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดน้ำทะเลก็เงียบปกติเดินกลางคืนหาหมึกหาปลาริมทะเลคนเดียวก็เสียวสันหลังอยู่แล้วช่วงนี้ใกล้เทศกาลทำบุญเดือน10ก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนอยู่ไกลๆคืนนั้นแปลกผมหาปลาหาหมึกไม่ได้เลยเดินไปเกือบ 4-5 กิโลเห็นว่าเกือบ4 ทุ่มแล้วจึงเดินกลับบ้านตามริมชายหาดเดินไปใกล้ถึงสระน้ำหลังบ้านพ่อตาก็มองเห็นกลุ่มเงาดำๆอยู่กลุ่มหนึ่งลักษณะเป็นเงาตะคุ่มอยู่ริมขอบสระน้ำเกือบ20 เงาด้วยความที่คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่คนท้องที่รู้จักคนในหมู่บ้านไม่ครบแน่นอนเพื่อความปลอดภัยก็เลยหลีไฟลงให้ส่องเห็นแค่ทางเดินตอนนั้นก็คิดในใจว่าน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่ามีใครมาทะเลาะวิวาทหรือยิงปืนกันริมสระน้ำเดินเข้าใกล้เรื่อยๆก็ยิ่งกล้ากลัวแต่ไม่ว่ายังไงถ้าเกิดจะกลับบ้านก็ต้องเดินผ่านทางสระน้ำพอเดินเข้าไปใกล้สระน้ำก็เริ่มเห็นกลุ่มคนเหล่านั้นทยอยเดินลงจากขอบสระน้ำไปยังริมชายทะเลตอนนั้นไม่เห็นหน้าใครเนื่องจากมันมืดเห็นเพียงแค่เงาต่างทยอยลงไปที่ริมทะเลตอนนั้นผมเริ่มตกใจคิดว่าอาจจะมีคนจมน้ำจึงเปิดไฟที่คาดหัวให้สว่างขึ้นระยะห่างของตัวผมกับคนเหล่านั้นไม่กี่ร้อยเมตรยังคงมองเห็นเงาตะคุ่มก็รีบตะโกนถามชาวบ้านเหล่านั้นไปว่าใครจมน้ำหรือเปล่าครับแต่ก็เงียบไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาก็เลยรีบเดินจ้ำเท้าให้เร็วขึ้นพร้อมตะโกนซ้ำๆไปว่ามีใครจมน้ำหรือเปล่าใครจมน้ำแต่ก็ยังคงเงียบคิดในใจว่าคนเหล่านั้นคงอยู่เหนือลมจึงไม่ได้ยินเสียงของตัวผมจึงรีบสาวเท้าเดินเข้าไปเหลือระยะห่างไม่เกิน200 เมตรเท่านั้นตอนนั้นผมเห็นเป็นคนแน่ๆเป็นกลุ่มไม่ต่ำกว่า20 คนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมไปถึงเด็กจึงตะโกนสุดเสียงอีกว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับสิ้นเสียงตะโกนของผมก็ได้ยินเสียงคุยกันในคนกลุ่มนั้นแต่จับใจความไม่ได้เลยมีเสียงคล้ายภาษายาวีภาษาเขมรภาษาอะไรไม่รู้งงไปหมดตอนนั้นผมหยุดเดินอยู่กับที่หยุดกึกแบบอัตโนมัติตัวเย็นขนลุกสู้ไปหมดทั้งตัวคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆแน่นอนไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนตอบกลับมาจากคนกลุ่มนั้นชัดถ้อยชัดคำว่าเขาจะกลับบ้านแล้วเรือมารับแล้วนั่นเรือมาแล้วผมได้แต่หยุดยืนดูอยู่กับที่หันไปมองทางทะเลเห็นเป็นเรือแพมีธงตรงกลางขนาดใหญ่อยู่ริมชายทะเลแล้วก็เริ่มเห็นคนกลุ่มนั้นขึ้นบนแพอย่างช้าๆรู้สึกว่ามันช้ามากๆพอคนสุดท้ายของกลุ่มก้าวขึ้นแพไปได้ก็ยกมือตะโกนมาทางผมว่าไปแล้วนะไปส่งเขาก่อนจบคำพูดนั้นแพนั้นทั้งแพรวมไปถึงกลุ่มคนทั้งหมดก็หายไปดื้อๆส่วนผมทำได้แค่เพียงรีบวิ่งสุดชีวิตกลับไปบ้านพ่อตาสวดมนต์แล้วรีบเข้านอนทันทีเช้าวันต่อมาทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอก็นึกได้ว่าย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นมาเที่ยวบ้านแฟนนี่แหละมีอยู่ครั้งหนึ่งเผลอหลับอยู่ริมชายทะเลตื่นขึ้นมาอีกทีก็มืดแล้วรีบเดินกลับไปที่บ้านพอถึงบ้านพ่อตาก็ดุเลยท่านบอกว่าตอนตะวันโผล่เพลแบบนี้ห้ามนอนริมชายหาดเด็ดขาดเนื่องจากสมัยก่อนตอนที่พ่อตายังหนุ่มๆนั้นยังมีสงครามไม่แน่ใจว่าสงครามตอนเวียดนามหรือกัมพูชาทำให้มีคนอพยพหนีสงครามทางเรือฝั่งอ่าวไทยมาเยอะมากๆทั้งที่ลอยเรือมาคอยน้ำมันคนไทยริมฝั่งรวมมาถึงที่ลอยมาเป็นศพเกยชายฝั่งในหมู่บ้านสมัยนั้นพอใครพบศพลอยมาติดชายหาดตรงไหนก็จะขุดหลุมฝังตรงนั้นเลยท่านเล่าว่าตอนที่ขุดสระน้ำสาธารณะก็ยังพบโครงกระดูกอีกหลายศพและชาวอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาจะมีพิธีประจำปีที่ทำกันเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่คือการทำบุญลอยแพขนาดใหญ่ลงทะเล
เพื่อทำบุญให้กับคนที่ตายในทะเลแล้วก็พาดวงวิญญาณเหล่านั้นกลับบ้านของเขานั่นเองเงาคนกลุ่มใหญ่ที่ผมได้พบเจอนั้นคงเดาไม่ยากว่าเป็นเงาของใครเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปแล้วนะครับ เมื่อชายหนุ่มได้เข้าใจว่าผู้คนที่เขาเห็นในคืนนั้นคือวิญญาณผู้ล่วงลับจากสงครามที่ชาวบ้านในอำเภอสทิงพระทำบุญส่งวิญญาณกลับบ้านทุกๆปีความประหลาดและความน่ากลัวในคืนนั้นถูกแทนที่ด้วยความเคารพและความเข้าใจในประวัติศาสตร์และประเพณีท้องถิ่นเขารับรู้ถึงความสำคัญของประเพณีลอยแพและการทำบุญให้กับวิญญาณเหล่านั้นและตระหนักถึงความผูกพันระหว่างคนในปัจจุบันกับวิญญาณที่คงอยู่ในพื้นที่ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องเรือส่งผีตำนานวิญญาณคืนถิ่นขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรหรือที่บ้านใครมีความเชื่อแปลกๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับท่านผู้ฟังหลายท่านคงเคยผ่านการเข้าค่ายฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารกันมาบ้างหรือที่เราเรียกกันว่ารด.และก็มีหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นภายในค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหารเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในศูนย์ฝึกวิชาทหารแห่งหนึ่งส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของคุณหนิงโดยคุณหนิงเป็นผู้หญิงแกร่งออกจะห้าวๆนิดหน่อยเรื่องนี้เกิดเมื่อปี 2547 ตอนนั้นคุณหนิงได้ไปเข้าค่ายฝึกภาคสนามที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารแห่งหนึ่งซึ่งผลัดของคุณหนิงเป็นผลัดสุดท้ายของปีนั้นคุณหนิงได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองพันดังนั้นเวลาฝึกคุณหนิงจึงไม่ต้องฝึกกับเพื่อนนักศึกษาวิชาทหารคนอื่นๆจะมีหน้าที่คอยดูแลควบคุมดูแลและเป็นผู้ช่วยครูฝึกเท่านั้นในคืนแรกหลังจากที่เหล่านักศึกษาวิชาทหารฝึกกันมาทั้งวันจนเหนื่อยก็ได้แยกย้ายกันไปนอนครูฝึกได้จัดให้ทุกคนนอนเรียงกันตามลำดับเหมือนตอนที่ฝึกซึ่งคุณหนิงได้นอนอยู่ริมสุดคนแรกในโรงนอนที่ 9ซึ่งเป็นโรงนอนหลังสุดท้ายติดกับชายป่าแต่ละโรงนอนจะมีเวรยามผลัดเปลี่ยนกันทุกๆ2 ชั่วโมงตามจุดต่างๆเมื่อทุกคนทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยก็ต้องรีบเข้านอนเพราะต้องรีบตื่นตั้งแต่ตี 5ของเช้าวันถัดไปในขณะที่คุณหนิงกำลังหลับก็เหมือนได้ยินเสียงคนมาเรียกที่หน้าโรงนอนนายหญิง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 ขอรับคุณหนิงก็ลุกขึ้นแล้วค่อยๆเดินย่องๆไปดูก็เห็นเพื่อนเป็นเวรยามอยู่ตรงหน้าประตู2 คนคุณหนิงยังถามไปว่านี่พวกเธอเมื่อกี้ได้เรียกเราหรือเปล่าเปล่านี่ไม่ได้เรียกไม่มีคุยอะไรกันเลยด้วยแต่เมื่อกี้เหมือนมีคนเรียกเลยนะฝันหรือเปล่าเฝ้าอยู่ตรงนี้ตั้งนานยังไม่เห็นมีแมวสักตัวผ่านมาเลยไปนอนต่อเถอะงั้นเราขอตัวไปนอนแล้วนะคุณหนิงคุยกับเพื่อนอยู่สักครู่แล้วจึงขอตัวกลับไปนอนเมื่อคุณหนิงกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเรียกอีกครั้งนายหญิงนายหญิงขอรับนายหญิงขอรับโอ้ยง่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ยใครมาเรียกอยู่ได้เนี่ยแต่ด้วยความที่คุณหนิงเป็นหัวหน้าก็เกรงว่าลูกน้องจะเรียกเพื่อขอความช่วยเหลือจึงโผล่หน้าออกไปที่ประตูแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้คุณหนิงถึงกับผวาเพราะสิ่งที่เห็นคือผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่กำยำแต่งตัวเหมือนนักรบโบราณนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าประตูและทันใดนั้นเองชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าท่านนายหญิงขอรับรีบฉลององค์เข้าขอรับไอ้พวกพม่ารามันยกทัพมาประชิดขุนเขาด้านโน้นแล้วขอรับแกเป็นใครอ่ะชายคนนั้นไม่ตอบลุกขึ้นแล้วโยนดาบที่ถืออยู่ในมือให้คุณหนิงอย่าเพิ่งถามอะไรเลยขอรับวิ่งตามมาโดยเร็วเถิดขอรับว่าแล้วชายคนนั้นก็กระโดดขึ้นบนหลังม้าที่ยืนรออยู่ตอนนั้นคุณหนิงรู้สึกได้เพียงว่าจะต้องรีบเปลี่ยนชุดและตามชายคนนั้นไปคุณหนิงเปลี่ยนชุดมานุ่งโจงกระเบนและใช้ผ้าคาดลักษณะไขว้คล้องคอเหมือนสตรีในสมัยโบราณพร้อมกับกำดาบในมือแน่นแล้วจึงเดินออกไปขึ้นม้ากับชายคนนั้นที่รออยู่ชายคนนั้นควบม้าไปทางชายป่าที่ทุกคนฝึกเข้าการโจมตีเมื่อตอนกลางวันคุณหนิงมองไปข้างหน้าก็เห็นกลุ่มควันเสียงร้องเซ็งแซ่และเสียงซึ่งเกิดจากการปะทะกันเมื่อชายคนนั้นควบม้ามาถึงบริเวณใกล้ๆก็บอกให้คุณหนิงคอยระวังตัว
แล้วชายคนนั้นก็กระโดดลงจากหลังม้าวิ่งเข้าต่อสู้กับคนกลุ่มนั้นอย่างกล้าหาญคุณหนิงได้เห็นทำให้คุณหนิงรู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีฆ่ามันให้หมดอย่าให้เหลือแล้วจึงวิ่งเข้าไปพร้อมกับเงื้อดาบที่อยู่ในมือฟันอย่างไม่คิดชีวิตจนฝ่ายตรงข้ามล้มตายไปเป็นจำนวนมากในตอนนั้นเหมือนกับฝ่ายคุณหนิงกำลังจะชนะในขณะที่คุณหนิงกำลังมองดูภาพคนล้มตายอยู่เบื้องหน้าชายคนที่มารับคุณหนิงก็ตะโกนด้วยสุดเสียงว่านายหญิงระวังพอคุณหนิงหันมาจึงเห็นมีชายคนหนึ่งกำลังเงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะและกำลังจะฟันที่คุณหนิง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 เป็นอะไรหรือเปล่าเห็นดิ้นไปดิ้นมาเหมือนคนชักเราเรียกอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่ตื่นอ๋อเราแค่ฝันร้ายน่ะไม่เป็นไรก็ดีแล้วแต่ท่าทางเธอดูน่ากลัวมากเลยนะขอบใจนะตี 3แล้วรีบไปนอนเถอะเดี๋ยวตี 5ก็ต้องตื่นไปฝึกอีกนะคุณหนิงนึกทบทวนเหตุการณ์ในฝันอีกครั้งและเกิดความคิดว่าถ้าหากเพื่อนคนนั้นไม่มาปลุกจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องตายจากคมดาบของข้าศึกในฝันหรือเปล่าพอถึงตี 5เสียงนกหวีดก็ปลุกให้ทุกคนต้องตื่นเช้านั้นคุณหนิงรู้สึกร่างกายหนักมากจนลุกแทบไม่ขึ้นแต่ก็พยายามลุกและไปจุดรวมพลให้ได้ที่จุดรวมพลครูฝึกที่อยู่ข้างๆคุณหนิงเห็นท่าทางคุณหนิงไม่ค่อยจะดีจึงถามขึ้นว่าไม่สบายหรือเปล่าวันนี้รู้สึกหนักตัวยังไงไม่รู้ค่ะเมื่อคืนเองนอนที่โรงนอนที่ 9ใช่ไหมใช่ค่ะถ้าเองได้ยินได้เห็นอะไรมาก็ตั้งสติให้ดีแล้วถ้ากลับไปมีโอกาสก็ทำบุญให้พวกเขาซะนะมันมีอะไรหรือเปล่าคะคนที่เป็นหัวหน้ากองพันแล้วไปนอนโรงนอนนั้นน่ะส่วนมากจะเจออะไรแปลกๆกับทุกคนนั่นแหละหมายความว่ายังไงคะที่ว่าเรื่องแปลกๆกับท่านไม่มีอะไรหรอกทำตามที่บอกก็แล้วกันนั่นเพื่อนๆไปกันหมดแล้วรีบตามไปได้แล้วคุณหนิงพยายามจะเค้นถามต่อแต่ครูฝึกนั้นบอกให้รีบตามเพื่อนไปคุณหนิงได้แต่เดินตามไปด้วยความรู้สึกสงสัยที่อัดแน่นอยู่ในหัวสมองหลังจากที่ฝึกเสร็จแล้วคุณหนิงก็กลับมาใช้ชีวิตในกรุงเทพตามปกติแต่สิ่งที่แปลกไปอย่างหนึ่งก็คือเวลาจะเดินไปไหนมาไหนผู้คนรอบข้างมักจะมองตามเธอด้วยสายตาแปลกๆแต่เธอก็ยังไม่เอะใจอะไรจนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ1 สัปดาห์เมื่อถึงวันหยุดคุณหนิงได้นึกถึงคำของครูฝึกและตั้งใจจะไปทำบุญถวายสังฆทานเมื่อคุณหนิงเดินเข้าไปภายในวัดสุนัขที่อยู่ภายในวัดก็วิ่งเข้ามาหาพร้อมทำท่าขู่คำรามและยืนเห่าคุณหนิงอยู่นานจนหลวงพ่อที่อยู่บริเวณนั้นส่งเสียงดุพวกมันจึงเงียบแล้ววิ่งหนีไปเอาโยมมาถวายสังฆทานหรือเปล่าโยมข้าหลวงพ่อเดินไปทางนู้นนะโยมตรงศาลาทางซ้ายมือนั่นแหละพอไปถึงที่ถวายสังฆทานก็มีชาย2 คนกำลังนั่งพนมมือรับศีลรับพรอยู่คุณหนิงจึงหยุดรออยู่ตรงทางขึ้นพอชาย2 คนนั้นเดินออกมาพระท่านจึงเรียกคุณหนิงเข้าไปโยมคนต่อไปเข้ามาได้แล้วส่วนคนที่ตามมาไม่ต้องเข้ามานะรออยู่ตรงนั้นแหละมาถวายสังฆทานค่ะหลวงพ่อและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยค่ะพระท่านจึงให้ท่องนะโม3 จบและคำกล่าวถวายสังฆทานพอถวายเสร็จในขณะที่คุณหนิงกำลังกรวดน้ำพระท่านก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวโยมมารับเอาไปนะแล้วพระก็หันมาพูดกับคุณหนิงว่าไม่ต้องกลัวหรอกโยมเขามาดีเขามาคอยคุ้มกันโยมจนกว่าเขาจะหมดเวรหมดกรรมกับโยมนั่นแหละหลวงพ่อหมายถึงใครคะแล้วโยมไปเจอใครมาล่ะแล้วหลวงพ่อก็หันกลับไปไหว้พระสวดมนต์ต่อก่อนกลับคุณหนิงแวะไปไหว้พระประธานในวัดพร้อมอธิษฐานว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามข้าพเจ้าอยู่จงไปสู่สุคติเถิดถ้าหากมีหนี้กรรมต่อกันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้แต่ถ้าหากข้าพเจ้าเป็นหนี้กรรมต่อท่านก็ขออโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดหลังจากนั้นมาทุกๆวันพระคุณหนิงจะมีความรู้สึกแปลกๆเหมือนคนจิตตกขี้กลัวตกใจง่ายทั้งที่ปกติคุณหนิงเป็นคนที่กล้ามากคนหนึ่งจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นใครหลายคนอาจจะเคยพบเจอมาแล้วแต่ถ้าใครยังไม่เคยเจอก็อย่าคิดลบหลู่โดยเด็ดขาดเพราะเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณและเวรกรรมมีจริงขอขอบคุณคุณหนิงกับเรื่องวิญญาณนักรบโบราณเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ฟังกับเรื่องนี้ฟังแล้วสนุกดีไหมครับ
เราเองก็ไม่รู้หรอกว่า ชาติก่อนเราเคยไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้บ้าง แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่าเวรกรรมมีจริง เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งที่ถูกว่าจ้างให้ไปส่งผู้โดยสารที่ต่างจังหวัดแล้วได้พบกับประสบการณ์หลอนที่ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงในหมู่บ้านที่เขาไปส่งผู้โดยสารส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับวันนี้ผมจะนำเรื่องของคุณวินที่ส่งมาในรายการมาเล่าให้ฟังกันนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าแท็กซี่หลอนหมู่บ้านเลี้ยงเป็ดขอย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ววินได้มีโอกาสขับรถแท็กซี่แล้วก็ต้องได้ไปเจอกับประสบการณ์ที่หลอนที่สุดในชีวิตเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าวันนั้นวินมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เรียกใช้บริการของวินอยู่เป็นประจำเธอเป็นผู้หญิงอายุราวสักประมาณ32 ปีเนื่องจากเธอจะกลับไปดูบ้านไปเก็บของสำคัญเพื่อที่จะย้ายบ้านในจังหวัดแห่งหนึ่งวินจึงรับปากที่จะไปส่งจนมาถึงวันเดินทางวันนั้นวินได้ออกเดินทางจากกรุงเทพเวลาประมาณสักบ่าย2 โมงมุ่งหน้าสู่จังหวัดแห่งหนึ่งระยะทางประมาณสัก700 กว่ากิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายแห่งนั้นรวมแวะที่ต่างๆแล้วเสร็จสับก็ไปถึงจังหวัดนั้นประมาณตี 2 กว่าพอไปถึงแล้ววินก็ได้คุยกับผู้โดยสารที่เป็นพี่ท่านนั้นว่าจะนอนที่ไหนอย่างไรในตอนแรกพี่เจ้าของบ้านก็แนะนำว่าให้เข้าไปนอนพักด้านในได้แต่เนื่องจากผู้โดยสารที่มากันหลายคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงทั้งหมดวินจึงเกิดความเกรงใจก็เลยบอกออกไปว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนอนในรถเอาก็ได้ที่จริงแล้วถ้าเกิดวินรู้นะว่าวันนั้นจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจะออกไปหาโรงแรมเปิดนอนเองจะดีกว่าแต่ว่าคุณพี่ผู้หญิงหลายคนก็ได้พยายามขยันขยอวินให้สามารถเข้าไปพักนอนในบ้านได้เนื่องจากในบ้านมีกันหลายคนดูแล้วไม่น่าเกลียดอะไรแต่ว่าวินด้วยความเกรงใจจึงยืนยันว่าขอนอนในรถนี่แหละครับหลังจากที่ได้คุยกันเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายส่วนของตัววินนั้นด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการขับรถมานานก็เลยเดินกลับเข้าไปในรถเอนเบาะลงด้านหน้าคนขับนอนหลับไปอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งวินสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนื่องจากปวดฉี่จึงลุกขึ้นเปิดประตูรถเพื่อจะไปหาห้องน้ำฉี่ด้วยบรรยากาศที่น่าวังเวงมากและก็แปลกที่อากาศคืนนั้นร้อนอบอ้าวมากๆทั้งที่วินได้จอดรถเอาไว้ริมถนนและก็มีป่าไม้2 ข้างทางไม่น่าจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ได้เลยแต่ว่าวินก็ไม่ได้คิดอะไรเดินไปหาที่ฉี่จนไปเจอข้างทางข้างต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งตั้งห่างจากรถประมาณไม่ถึง2 เมตรพอวินทำธุระเสร็จก็เดินกลับไปที่รถก่อนที่วินจะเข้าไปนอนต่อวินก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบระหว่างที่ยืนพิงตัวรถสูบบุหรี่อยู่นั้นวินได้หันหน้าเข้าไปหาตัวบ้านได้สังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านทุกหลังแถวนี้จะมีเสาปักอยู่สูงมากเสานั้นสูงเลยตัวหลังคาบ้านขึ้นไปนิดๆคล้ายๆกับศาลอะไรสักอย่างมีทั้งพวงมาลัยทั้งดอกไม้ห้อยอยู่เต็มไปหมดแล้วก็ยังมีบันไดขึ้นไปด้วยความสงสัยวินก็ค่อยๆเดินถอยออกมาแล้วเขย่งปลายเท้าดูก็เห็นเป็นเครื่องเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งอยู่บนนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากมองไปรอบๆดูแต่ละบ้านก็มีเหมือนกันทั้งหมดในใจก็คิดว่าเป็นศาลเจ้าที่ของชาวบ้านจังหวัดนี้ละมั้งวินก็เลยเดินกลับเข้าไปนอนในรถอีกรอบจนกระทั่งหลับไประหว่างที่นอนหลับอยู่นั้นวินก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากวินรู้สึกได้ว่ารถนั้นกำลังสั่นเหมือนเวลาที่รถ10 ล้อวิ่งผ่านความรู้สึกเป็นแบบนั้นเลยวินรีบลุกขึ้นดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรจึงไม่ได้สนใจเข้านอนต่อพอหลับไปได้สักพักก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากครั้งนี้ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรหล่นใส่หลังคารถวินรีบลุกขึ้นออกไปดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี
คราวนี้บรรยากาศเริ่มเย็นลงมาก เย็นแบบบอกไม่ถูก ไม่มีลม แต่ว่าเย็นมาก วินเริ่มคิดแล้วว่ามันคืออะไร งงๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดินกลับเข้าไปในรถเพื่อจะนอนต่อ ครั้งนี้วินหลับตานอนได้ไปสักพัก ก็ได้ยินเสียง แต่ว่าเป็นเสียงคนกำลังเดินอยู่ข้างรถ เสียงเดินนั้นเดินวนอยู่รอบตัวรถ วินลืมตาขึ้นมาก็กวาดสายตาไปตามเสียงรอบรถ แต่ก็ไม่เจอ เริ่มคิดมากแล้ว นอนไม่ได้แล้ว เพราะกลัว ครั้งนี้ไม่กล้าลงจากตัวรถเลย คิดในใจเอาว่าน่าจะเจอดีเข้าให้แล้ว วินเริ่มสวดมนต์ในรถตัวสั่นเหมือนเป็นไข้ พอสวดมนต์เสร็จเสียงต่างๆก็เงียบไป หายไปอยู่พักใหญ่ๆในใจก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้ว จึงหลับตาลงเพื่อที่จะเข้านอนต่อ เนื่องจากไม่ไหวแล้วสภาพร่างกายตอนนั้นอ่อนเพลียจากการขับรถมานาน ในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้นเอาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วคราวนี้วินพยายามข่มตาตัวสั่นมากกลัวมากแล้วอยู่ดีๆรถก็เขย่าเองเขย่าแบบแรงมากแล้วในระหว่างเดียวกันนั้นวินก็ได้มองเห็นเหมือนเงาร่างใหญ่ๆสะท้อนจากแสงไฟหน้าบ้านส่องผ่านมาเงานั้นเดินวนอยู่รอบตัวรถลักษณะของเงาที่เห็นนั้นเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ตาแดงผมยาวถึงดินตัวดำแขนยาวขายาวยืนอยู่หน้ารถของวินตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูกตัวสั่นเหงื่อไหลเต็มตัวไปหมดได้แต่สวดมนต์สวดผิดๆถูกๆพร้อมกับจ้องมองไปที่เงาร่างนั้นอยู่และแล้วร่างนั้นก็หันมามองทางวินบอกตรงๆว่าวินถึงกับฉี่ราดใจนั้นอยากจะวิ่งหนีออกจากรถแต่ก้าวขาไม่ออกตัวแข็งทื่อเนื่องจากสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้มันคือเปรตจริงๆเปรตตรงตามลักษณะในหนังสือหรือที่เคยอ่านมาเปรตนั้นเดินมากินเครื่องเส้นที่วางอยู่บนเสาด้านบนกำลังถูกเปรตกัดกินระหว่างนั้นวินก็ได้กวาดสายตาไปรอบๆบ้านแทบทุกหลังวินเห็นเปรตหลายตัวตามหน้าบ้านของทุกหลังเลยวินาทีนั้นวินถึงกับช็อกอาการเหมือนคนกำลังจะเป็นลมหายใจไม่ออกขนลุกผมบนหัวนั้นตั้งฟูแข็งไปทั้งตัวกลัวมากจนกระทั่งสลบไปกระทั่งเช้าตอนเช้าก็มีคุณพี่ผู้หญิงมาเปิดประตูเขย่าปลุกวินจนกระทั่งตื่นร้องลั่นด้วยความตกใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยความตกใจนั้นวินไม่พูดจาอะไรใส่เกียร์ขับรถออกมาจากบริเวณนั้นทันทีขับออกมาได้สักระยะหนึ่งก็ไปจอดพักเปลี่ยนกางเกงที่ปั๊มน้ำมันห่างจากจังหวัดนั้นมาไกลพอสมควรแล้วก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นคุณพี่ผู้หญิงที่เป็นลูกค้าประจำกันนั้นโทรเข้ามาถามว่าน้องเป็นอะไรทำไมหนีพี่ออกมาอย่างนั้นวินก็เลยได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างทั้งหมดที่เจอเมื่อคืนนี้ให้กับคุณพี่ได้ฟังแล้วคุณพี่เจ้าของบ้านก็บอกว่าในจังหวัดนั้นทุกๆวันก่อนวันโกนจะมีการบูชาผีกันบูชาเครื่องเส้นไหว้ที่ทำต่อๆกันมาในหมู่บ้านนานหลายสิบปีแล้วไว้คอยดูแลหมู่บ้านใครที่มาทำอะไรไม่ดีก็มักจะเจอกันหมดตอนนั้นวินไม่แปลกใจแล้วว่าเสาต้นสูงๆนั้นคืออะไรและสิ่งที่วินเจอมาคืออะไรวินก็คิดได้ว่าแล้วตอนที่วินไปฉีดรดต้นไม้ไว้หน้าบ้านโดยที่ไม่ได้ยกมือไหว้หรือขอขมานั้นวินช็อกมากๆและหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นวินได้พบเจออะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดตอนขับรถในเวลากลางคืนจนกระทั่งต้องเลิกอาชีพขับแท็กซี่ส่วนจังหวัดที่วินได้ไปเจอเหตุการณ์มานั้นก็คือจังหวัดบึงกาฬเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องแท็กซี่หลอนหมู่บ้านเลี้ยงเปรตเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับ
สำหรับใครที่ท้องถิ่นมีความเชื่อแบบนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ชีวิตของนักศึกษาจบใหม่เปลี่ยนไปเมื่อย้ายเข้าหอพักที่อยู่ใกล้ที่ทำงานทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุสยองขวัญช่างซ่อมลิฟต์เสียชีวิตอย่างน่าเศร้านับตั้งแต่นั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มปรากฏทั้งเสียงแปลกๆกลิ่นเหม็นเน่าและภาพหลอนชายหนุ่มต้องเผชิญกับความสยดสยองที่จะติดตามเขาไปอีกนานวันนี้ผมจะนำเรื่องที่ผู้เล่าได้โพสต์กระทู้ไว้ในเว็บพันทิปมาเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังกันนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่าหอพักสยองขวัญย่านลาดพร้าวเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณต้นปี 2557 ในตอนนั้นผมทำงานอยู่ในซอยลาดพร้าว 71 เลยต้องมาหาหอพักที่อยู่ใกล้ที่ทำงานที่สุดโดยในวันที่ผมมาหาหอพักนั้นพี่ๆที่ทำงานก็เป็นคนพามาหาหอพักตอนเจอหอนี้พี่ๆบอกว่าน่าอยู่ดูใหม่เหมือนเพิ่งสร้างมาเมื่อไม่นานก็เลยตัดสินใจที่จะเช่าหอนี้อยู่ห้องที่ผมเลือกนั้นจะอยู่ชั้น 4ตึกนี้มีทั้งหมด5ชั้นผมอยู่ตึกนี้จนกระทั่งเข้าปีที่2อยู่มาก็ไม่เคยเจออะไรนะครับไม่มีวี่แววว่าจะเจอผีหรือสิ่งลี้ลับอะไรเลยห้องก็เต็มทุกห้องมีแค่ชั้น2ที่เขาเปิดเป็นโรงแรมรายวันตัวผมเองกลับดึกทุกวันเพราะช่วงนั้นบ้าตีแบดกลับช่วงตี 1 ที่ 2เกือบทุกวันแต่แล้วอยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันจะไม่เป็นปกติอีกต่อไปแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในหอนี้วันนั้นผมจำความได้ผมเลิกงานแล้วกลับมาที่ห้องตั้งแต่5 โมงเย็นแต่ปรากฏว่าที่ลิฟต์ของตึกใช้งานไม่ได้ผมเลยถามน้องที่เฝ้าตึกอยู่ข้างล่างสมมุติว่าชื่อเอสแล้วกันนะครับเอสบอกว่าลิฟต์มันขัดข้องเดี๋ยวจะต้องตามช่างมาซ่อมให้ผมเดินขึ้นบันไดไปก่อนผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรช่วงที่กำลังเดินขึ้นห้องทำไมผมได้กลิ่นเหม็นๆกุยๆเหมือนกลิ่นเนื้อย่างแล้วมันไหม้นะครับให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูผมขึ้นไปถึงห้องผมก็ทิ้งตัวหลับไปเลยครับเพราะ3 ทุ่มผมต้องออกไปตีแบดกับกวนไม่รู้ผมหลับไปนานแค่ไหนแต่ผมก็ต้องสะดุ้งตัวขึ้นมาแบบงัวเงียได้ยินเสียงรถหวอเสียงคนวิ่งเสียงแบบคนทุบอะไรบางอย่างโอลหม่านไปทั้งตึกทีแรกผมก็นึกว่าไฟไหม้แต่ไม่สิไฟไหม้นั้นต้องมีสัญญาณดังแต่คิดว่าต้องมีอะไรสักอย่างไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆเสียงคนวิ่งขึ้นวิ่งลงดังระงมไปทั้งตึกผมเลยคิดว่าออกไปดูน่าจะดีกว่าเผื่อมีอะไรจะได้หนีทันพอเปิดประตูไปเท่านั้นแหละได้ยินชัดเจนเต็ม2 โลหูว่ามีคนโดนลิฟต์หนีบช่วยกันงัดออกมาก่อนณตอนนั้นผมอึ้งไปนิดนึงผมเดินขึ้นไปดูคนทั้งตึกไปมุงดูแทบกันทุกห้องช่วงที่เขางัดออกมานั้นเป็นจังหวะที่ผมเดินไปถึงพอดีคือสภาพแบบผมไม่กล้ามองดูมากนักแต่อาสากำลังช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่พร้อมกับเอสที่ยืนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่ข้างๆปั๊มหัวใจกันไปสรุปคือไม่รอดครับเสียชีวิตคาที่ตรงที่เขาเอาศพออกมาวางนั่นคือหน้าลิฟต์ชั้น 5นะครับผมก็สอบถามจากเอสก็ได้ความว่าพอลิฟต์เสียมันก็ไปตามพี่คนนี้ที่เพิ่งเลิกงานมาซ่อมให้เพราะบริษัทลิฟต์คงไม่เข้าง่ายๆพี่คนนี้เขาน่าจะทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับการซ่อมลิฟต์อยู่เหมือนกันตอนซ่อมก็เข้าไปกัน2 คนยืนบนหัวลิฟต์พอนึกภาพกันออกนะครับพอซ่อมจนเสร็จแต่เหมือนไม่ได้ติดกระดาษว่าลิฟต์กำลังซ่อมอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ดีๆลิฟต์ก็วิ่งขึ้นชั้น 5แล้วบนนั้นมันไม่มีที่ให้หลบพี่แกเลยอัดกับคานลิฟต์นึกภาพแรงอัดของลิฟต์กับคานพี่แกน่าจะทรมานมากๆเลยครับก่อนตายเอ็ดบอกผมว่าเสียงพี่เขาค่อยๆแผ่วๆแล้วก็เงียบไปเอ็ดทั้งกลัวทั้งตกใจมันก็เรียกให้คนมาช่วยอยู่อย่างนั้นประมาณ20 กว่านาทีกว่าจะมีคนมาเจอกว่าจะมางัดกันออกมาพองัดออกมาก็ตามสภาพที่ผมเล่าไปตอนแรกเลยครับว่าไม่รอดพี่เขาเสียชีวิตคาที่พอเขาเอาศพไปแล้วตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วผมก็กลับมาอาบน้ำทั้งที่ยังหลอนๆ
มึนๆงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วออกไปตีแบดตามปกติครับขากลับจากตีแบดไม่มีใครเฝ้าอยู่ใต้ตึกไฟสว่างลิฟต์ใช้ได้แล้วเชื่อไหมครับผมตัดสินใจขึ้นลิฟต์จนมาถึงชั้น4ที่ผมพักระหว่างที่ผมอยู่ในลิฟต์ก็รู้สึกแปลกๆตื่นแต่ก็ข่มใจไว้จนออกจากลิฟต์มาก็เดินเข้าห้องปกติตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกอย่างปกติแต่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปล่ะครับเรื่องที่ผมเจอหลังจากวันที่เกิดเหตุช่วงอาทิตย์แรกๆก็ปกติครับแต่พอเข้าอาทิตย์ที่2เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆคนในตึกเริ่มย้ายออกเริ่มจากชั้น5ได้ย้ายออกห้องเพราะว่าทุกคนได้ยินเสียงลิฟต์เปิดลิฟต์ปิดตลอดทั้งคืนมีน้องคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังตอนไปซักผ้าเจอกันว่าเขาเลิกงานประมาณ5 ทุ่มน้องเขาเลือกที่จะเดินจากชั้น1ถึงชั้น5เลยเพราะน้องเขาไม่กล้าใช้ลิฟต์พอเดินมาถึงชั้น4สายตาน้องเขาก็มองไปเจอหลังผู้ชายใส่เสื้อยืดสีกลมใส่กางเกงยีนเดินเนิบๆวนไปชั้น5ตัวน้องเขาก็ยืนสตันอยู่ตรงนั้นและน้องเขาเลยรีบลงไปข้างล่างรอจนมีคนมาเพื่อจะขึ้นตึกจึงรอขึ้นมาพร้อมกับลูกบ้านคนอื่นตอนนั้นผมก็ยังไม่เจออะไรนะครับจนหลังๆมาคนเริ่มทยอยย้ายออกกันจาก1 ห้องเป็น2 ห้องจากนั้นก็ย้ายออกกันจนหลงเหลงในชั้นที่ผมอยู่นั้นเหลืออยู่3 ห้องคือห้องผมห้องป้ากับลูกที่อยู่ตรงหน้าลิฟต์พอดีแล้วก็ห้องน้องอีกคนที่อยู่ในสุดของชั้นห้องผมอยู่ถัดจากห้องป้าหน้าลิฟต์มา1 ห้องก็คืออยู่เยื้องๆกับลิฟต์นิดเดียวเลยครับแล้ววันที่ผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอก็มาถึงครับคืนวันนั้นผมออกไปตีแบดตามปกติแบบทุกวันกวนผมจะตีกันตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนกว่าจะกินข้าวโมกันเสร็จก็ตี 1เข้าไปแล้ววันนั้นผมขับรถมาจอดข้างล่างตึกเจอเอสมาโบกรถหย่อยๆพร้อมกับยืนหน้าซีดอยู่ในคอห้อยพระประมาณ10 องค์ได้ดูมันจะยังขวัญผวาไม่หายผมก็เลยยืนคุยกับมันเป็นเพื่อนแป๊บๆก็เลยขอตัวขึ้นห้องอาบน้ำนอนแต่ในช่วงที่จะขึ้นห้องนี่แหละครับคนอื่นอาจจะเลือกเดินแต่ผมไม่ครับด้วยความที่ชั้นที่เราอยู่มันชั้น4เลยเลือกที่จะขึ้นลิฟต์ครับพอเข้าไปอยู่ในลิฟต์ก็กดไปที่ชั้น4ระหว่างที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวขึ้นนั้นอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระทืบลิฟต์อยู่บนหัวตึงๆกระทืบอยู่5 ทีถ้าผมจำไม่ผิดขนหัวผมนี่ลุกชันเยี่ยวจะลาดเลยครับถามว่าตกใจไหมผมยอมรับเลยครับว่าตกใจมากจะว่าเป็นเสียงเคเบิลที่ดึงลิฟต์ขึ้นไปก็ไม่ใช่พอถึงชั้น4ช่วงที่ลิฟต์กำลังจะเปิดผมนี่เหมือนหยุดหายใจไปเลยครับลุ้นว่าจะมีใครยืนอยู่ตรงหน้าลิฟต์ไหมพอลิฟต์เปิดผ่างออกมาไม่มีคนครับแต่เป็นกลิ่นเหม็นสาบเหม็นแบบกุยๆเข้ามาแทนผมไม่รอช้ารีบสาวเท้าไปที่ประตูห้องโดยเร็วพอเข้าห้องได้ผมนี่หอบแบบเหมือนวิ่ง100 เมตรมาเลยครับจากที่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับได้ยินแต่คนอื่นพูดไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองแต่ผมก็ยังทำใจอยู่ที่นั่นต่อไปอีกนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งป้าข้างห้องที่แกอยู่กับลูกเดินมาเคาะที่ห้องผมก็ออกไปคุยกับแกที่หน้าห้องแกเดินมาคุยประมาณว่าพ่อหนุ่มอย่าเพิ่งย้ายหนีป้าไปไหนนะน้องห้องในสุดเพิ่งย้ายออกไปเมื่อวันนี้เองแกปรึกษาผมว่าเราจะย้ายไปอยู่ชั้น2กันไหมจะได้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์เพราะลูกสาวของป้าแกก็กลัวแกเล่าว่ากลางคืนลิฟต์มันชอบเปิดเองที่ชั้น4ซึ่งในตึกนั้นชั้นผมมีอยู่แค่3 ห้องเองที่อาศัยอยู่แกบอกพอลิฟต์เปิดก็ไม่ได้ยินเสียงคนเดินเข้าหรือออกเลยแกก็เลยหลอนทั้งแกและลูกสาวตัวผมเองฟังอยู่ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันเพราะเจ้าของหอเหมือนไม่ได้เอาพระมาสวดหรือทำพิธีอะไรเลยทั้งนั้นเท่าที่ผมจำได้ตอนนี้ก็เท่ากับว่าทั้งชั้นเหลือแค่ห้องผมกับห้องป้าคนนั้นบรรยากาศที่หอทุกวันจะวังเวงมากตั้งแต่เจอเหตุการณ์ในลิฟต์ครั้งนั้นผมก็เลิกกลับดึกจากการตีแบดโดยเด็ดขาด
หรือถ้ากลับดึกเพื่อนๆที่เลิกพร้อมกันก็จะมาส่งที่หอพักแทนเพราะมันเสียวสันหลังจริงๆตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นคนก็เริ่มทยอยออกเรื่อยเพราะกลัวจนผมเริ่มสังเกตว่าไม่เห็นป้าข้างๆห้องไปหลายวันผมจึงไปถามเอ็ดว่าป้าข้างๆห้องเขาย้ายไปแล้วเหรอมันบอกว่าป้าย้ายลงมาอยู่ชั้น3ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วผมนี่ใจแป้วเลยครับแสดงว่านี่เราอยู่ห้องเดียวคนเดียวมาเป็นอาทิตย์แล้วหรือเนี่ยหลายๆวันผ่านไปผมก็ได้ยินเสียงลิฟต์เปิดที่ชั้น4อีกนะครับผมก็เอะใจอยู่แล้วว่าใครจะมาชั้นเราทั้งที่คนย้ายมันออกไปหมดแล้วผมได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าห้องไปมาอันนี้ทีแรกก็คิดว่าคิดไปเองแต่มันได้ยินจริงๆนะครับจนผมนี่รู้สึกหลอนอยู่ทุกวันอีกวันหนึ่งได้ยินเหมือนมีคนมาเคาะประตูห้องผมก็ใจดีสู้เสือไปส่องตาแมวดูแต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงหน้าห้องเลยจนมาวันหนึ่งผมต้องออกจากห้องแต่เช้าจำได้ว่าตี 4กว่าเพราะผมต้องไปรับลูกค้าไปส่งที่สนามบินระหว่างที่ผมกำลังเดินไปที่ลิฟต์นั้นอยู่ดีๆลิฟต์ก็ถูกเรียกขึ้นไปชั้น5ตอนนั้นมีคนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่ชั้น5ใหม่ๆน่าจะมีอยู่2ห้องผมก็ยืนดูอยู่หน้าลิฟต์ก่อนรอดูว่าจะมีคนเดินออกมาจากลิฟต์หรือว่าเดินไปในลิฟต์ไหมจะได้รอลงไปพร้อมเขาแต่ผมยืนอยู่อย่างนั้นเป็นนาทีก็ไม่ได้ยินเสียงคนเดินเข้าหรือออกจากลิฟต์เลยผมเลยเดินไปส่องตรงบันไดไม่น่าเชื่อสายตาผมว่าผมไม่ได้ตาฝาดผมเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่บนนั้นเห็นแต่เท้าโผล่บันไดมาแล้วอยู่ๆร่างนั้นก็ค่อยลุกขึ้นนั่งนาทีนั้นผมไม่รอช้าแล้วครับรีบวิ่งลงบันไดไปชั้น1อย่างรวดเร็วไปถึงก็เรียกเอ็ดที่หน้าตึกเสียงดังเลยเอ็ดที่กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวหนักเข้าไปอีกเหตุการณ์วันนั้นทำให้ผมต้องแจ้งย้ายออกภายในเย็นของอีกวันถัดมาเลยช่วงระหว่าง1 เดือนที่รอการย้ายออกนั้นถ้าวันทำงานผมจะนอนที่ตึกส่วนวันหยุดผมจะไปนอนกับเพื่อนที่ซอยมหาดไทยจนมีวันหนึ่งผมฝันว่าผมนอนอยู่ในห้องและมีผู้ชายคนหนึ่งมายืนที่หน้าห้องน้ำแล้วถามผมว่าจะย้ายไปไหนเหรอผมไม่ได้ตอบแล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกทำให้ผมต้องเปิดไฟนอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวันสุดท้ายที่จะย้ายออกผมนั่งเก็บของอยู่ในห้องน่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มผมได้ยินเสียงลิฟต์เปิดที่ชั้น4แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะใจคิดแค่พรุ่งนี้ก็จะย้ายออกแล้วผมก็นอนผมมาสะดุ้งตื่นอีกทีก็น่าจะตอนตี 2ไม่ก็ตี 3ครับผมไม่แน่ใจผมไม่รู้นะว่าสิ่งที่ผมเจอเขาเรียกว่าผีอำหรือเปล่าผมพยายามจะลุกขึ้นแต่มันขยับไม่ได้ผมเลยกรอกตาไปดูเห็นชัดเจนเลยครับเห็นผู้ชายผมหยิกตัวดำเหมือนเงาะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนนั่งทับแขนซ้ายผมอยู่และเหมือนเขาเลียแขนผมอยู่นะครับในความรู้สึกเลียมาตามแขนมาจนถึงต้นหูความรู้สึกผมบอกไม่ถูกเลยครับผมนี่นึกบทสวดมนต์ไม่ออกเลยนะโมตัสสะอะระหังสัมมาเขานั่งหัวเราะผมอยู่อย่างนั้นจนผมเริ่มโมโหเลยด่าในใจว่าขออย่าให้ได้ผุดได้เกิดเลยเท่านั้นแหละครับเขาหายไปเลยพร้อมกับผมขยับตัวได้คืนนั้นผมไม่นอนถึงเช้าเลยเช้ามาผมก็เรียกเพื่อนมาช่วยขนของออกเลยตอนเช้าผมยังไปใส่บาตรให้เขานะครับผมไม่รู้ว่าใช่เขาหรือเปล่าแต่ผมก็ใส่ไปก่อนเพื่อความสบายใจทุกวันนี้ผมก็ยังทำงานอยู่ในซอยนี้นะครับเวลานั่งรถผ่านหอนี้ทีไรผมไม่เคยลืมเรื่องนี้เลยตอนนี้เท่าที่ดูตึกน่าจะมีคนมาอยู่ใหม่เพราะเวลาผ่านไปห้องที่เคยเป็นห้องผมก็มีผ้าตากอยู่เหมือนจะอยู่เยอะกว่าเดิมแล้วแต่ตึกนี้คนในซอยนั้นวินหน้าปากซอยเขารู้กันหมดครับเรื่องนี้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับขอขอบคุณเจ้าของเรื่องหอพักสยองขวัญย่านลาดพร้าวเพื่อนๆหลายคนคงคุ้นเคยกับภาพศาลาที่อยู่ข้างทางโดยเฉพาะตามต่างจังหวัดที่ใช้เป็นที่รอรถโดยสาร
หรือเป็นที่พักของชาวบ้านที่สัญจรไปมาอยู่แถวนั้นในตอนกลางวันก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวแต่เวลากลางคืนบางทีก็แอบดูหลอนๆเหมือนกันนะครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นกับศาลาข้างทางแห่งหนึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้เลยครับเราจะไปกันที่เรื่องของคุณบอยกับเรื่องศาลาหลอนข้างทางศาลาคือสิ่งก่อสร้างแบบไทยๆที่มีรูปทรงง่ายๆมีหลังคาคลุมยกพื้นสูงจากพื้นดินและมีเสาเรียงรายทั้ง4มุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่มีฝากั้นคงเป็นที่รู้จักเคยเห็นจนชินตาสำหรับคนไทยผมยังฝังใจไม่ลืมสำหรับเหตุการณ์สยดสยองขวัญสั่นประสาทซึ่งเกิดขึ้นกับตัวผมเองที่ศาลาแห่งหนึ่งริมทางลูกรังทางเข้าหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อนแต่ประสบการณ์สยองในครั้งนั้นมันทำให้ผมกลัวศาลาจับจิตจับใจแม้เวลาผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังลืมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นลงไม่ได้จริงๆศาลาที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้ตั้งอยู่หน้าทางเข้าของหมู่บ้านของผมเองอยู่ระหว่างโค้งหักศอกก่อนถึงทางเข้าตัวหมู่บ้านเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ผมจำความได้ก็เห็นศาลาหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่มานานแล้วตรงข้างกับศาลามีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งมะม่วงต้นนี้ลูกดกมากสมัยเด็กๆผมกับพรรคพวกวัยไล่เลี่ยกันมักจะเที่ยวมาขึ้นมะม่วงกินกันอยู่บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพวกผมรวมถึงชาวบ้านผู้ใหญ่อีกหลายคนก็ต่างพากันขยาดบริเวณที่ตั้งศาลาแห่งนี้และต้นมะม่วงนั้นเนื่องจากมีคนในหมู่บ้านติดกันดันมาผูกคอตายที่ต้นมะม่วงตรงข้ามศาลาหลังจากนั้นมาบริเวณที่ตั้งศาลาแห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่น่ากลัวมีผู้คนยืนยันว่ามีผีมันมักจะมาหลอกผู้คนเวลาเดินผ่านไปผ่านมาจนชาวบ้านกลัวในการเดินผ่านหรือว่านั่งพักผ่อนที่ศาลาผีสิงหลังนี้อีกเหตุการณ์ผ่านไปหลายปีครอบครัวผมย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพจนผมเติบโตเป็นหนุ่มและเมื่อวันหนึ่งผมได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดก็ให้รู้สึกยินดีปรีดาไม่น้อยเพราะอยากรู้ว่านับตั้งแต่ที่ผมออกมาถึงจนทุกวันนี้หมู่บ้านที่ผมเคยอยู่จะมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากครับถนนหนทางกลายเป็นถนนลาดยางเรียบไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนสมัยผมที่เป็นเด็กๆตรงจุดที่ตั้งศาลาก็ยังเป็นทางโค้งหักศอกเหมือนเดิมแต่ว่าต้นมะม่วงต้นใหญ่นั้นหายไปแล้วที่น่าแปลกก็คือผู้คนในหมู่บ้านก็ยังล่ำลือว่าศาลาแห่งนี้มีผีอยู่เหมือนเดิมคนที่เคยเจอมากับตัวเองบอกว่าวันดีคืนดีมักจะมีเหตุการณ์แปลกๆปรากฏให้เห็นอยู่เสมอซึ่งผมเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคิดว่าพวกผู้ใหญ่เขาตั้งใจหลอกให้เด็กกลัวซะมากกว่าแต่ในที่สุดแล้วผมก็ต้องเชื่อและเชื่ออย่างสนิทใจด้วยเพราะเหตุการณ์นี้เองวันนั้นเวลาโพเพใกล้จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้วผมมีธุระไปหาเพื่อนเก่าซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ในวัดประจำหมู่บ้านซึ่งต้องเดินผ่านศาลาหลังนี้ไปเกือบอีก2 กิโลเมตรตัวผมเองนั้นก็เดินไปเรื่อยๆพร้อมกันนั้นก็คิดถึงเรื่องในสมัยวัยเด็กจนกระทั่งจะผ่านศาลาแห่งนี้รู้สึกนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กเล่นอยู่กับเพื่อนเก่าๆเลยถือโอกาสขึ้นไปพักบนศาลาสักครู่รู้สึกว่าศาลาแห่งนี้มันเล็กกว่าสมัยตอนที่ผมเป็นเด็กที่มาเล่นอยู่แถวนี้ผมก็นั่งครึ่งนอนครึ่งเอกเขนกอยู่บนศาลาแห่งนั้นโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวทันใดนั้นเองก็มีเด็กผู้ชายเล็กๆ 3-4 คนคาดคะเนอายุน่าจะไม่ถึง10 ขวบมาจากไหนก็ไม่ทราบมองเห็นไม่ชัดมาวิ่งเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานรอบๆศาลาผมไม่รู้ว่าเด็กพวกนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใครวิ่งกันให้เกลียวเอะอะเอตโลส่งเสียงเกี้ยวจ้าวด้วยความสนุกสนานและเพราะเสียงเอะอะอึกกระทึกคึกโครมนั่นเองทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดในใจรำคาญกับเสียงหัวเราะของเด็กๆจนชักโมโหขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็พยายามไม่ใส่ใจจนกระทั่งความอดทนของผมหมดไปในทันทีเมื่อเจ้าเด็กคนหนึ่ง
มันวิ่งพรวดพลาดเข้ามาหา แล้วเอามือข้างหนึ่งมาตีลงบนศีรษะของผม จากนั้นก็หัวเราะกันด้วยความสนุกสนาน แล้วก็วิ่งหนีไป ผมโกรธจนหน้าเขียว ร้องตวาดดุด่าเด็กทำนองไร้มารยาทเหล่านั้นไปในทันที ให้เลิกเล่น หรือว่ากลับไปเล่นที่อื่นเลย ได้ผลครับ ยังไม่ทันสิ้นเสียงหยุดตวาดด้วยความโกรธจนสุดระงับของผมเลย เจ้าเด็กคึกขนองเหล่านั้นก็หยุดเล่นลงในทันที และทันใดนั้นเอง ปรากฏว่าพวกเด็กเดินก้มหน้าทำหน้าซึมเข้ามาในศาลาพร้อมๆกันทั้งหมด ทุกคนเดินตรงไปที่ต้นเสาต้นหนึ่งของศาลาแล้วก็เดินตรงหายเข้าไปในต้นเสาทันทีทันใดนั่นเอง ผมถึงกับช็อกนั่งตกตะลึงพึงเพริดกับภาพเบื้องหน้าที่เห็นอยู่ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะหายจากอาการตกตะลึงพริบตาเดียวเจ้าเด็กพวกนั้นก็โผล่กันออกมาจากเสาบ้างจากขื่อบ้างจากใต้ศาลาบ้างซึ่งเป็นไม้กระดานเก่าๆค่ำครึแล้วก็มีอีกคนหนึ่งวิ่งมาจากไหนไม่ทราบตรงมาที่ศาลาพอเด็กคนนั้นวิ่งมาถึงก็วิ่งขึ้นไปบนเสาแล้วก็วิ่งไปบนหลังคาแล้วก็วิ่งกลับลงมาวนไปวนมาอยู่แบบนี้ 3-4 รอบภาพที่เห็นทั้งหมดนั้นเด็กทุกคนต่างมีบาดแผลชะกันตามร่างกายเลือดเลอะเต็มตัวไปหมดแต่กำลังเล่นกันด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะของเด็กๆดังสนั่นทั้งศาลาทีเดียวสิ่งที่ผมทำได้อย่างเดียวก็คือแหกปากร้องช่วยด้วยแล้วก็สลบลงไม่รู้สึกรับรู้อะไรอีกเลยจนกระทั่งได้ยินเสียงคนหลายคนเสียงปลุกเรียกและเขย่าตัวให้ได้สติกลับคืนขณะที่ผมเริ่มรู้สึกตัวรู้ว่าตัวเองนอนอยู่ข้างล่างข้างๆของศาลานั่นเองผู้คนที่มาปลุกผมเหล่านั้นก็คือผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกำลังจะเดินทางเข้าหมู่บ้านนั่นเองล่ะครับผมตื่นมาท่ามกลางสภาพของศาลาที่มีลักษณะพังยับเยินจนผิดรูปผิดร่างแตกต่างจากสภาพศาลาหลังเดิมที่ผมเห็นแล้วเดินขึ้นไปนั่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนพยุงผมเดินกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมๆกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผมฟังว่าก่อนหน้านี้ประมาณ3 เดือนได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยมีรถ2 แถวรับส่งนักเรียนคันหนึ่งคนขับเมาเลยขับมาด้วยความเร็วสูงพอมาถึงโค้งบริเวณที่ตั้งของศาลาซึ่งเป็นโค้งหักศอกรถก็เสียหลักพุ่งชนเข้ากับศาลาไปอย่างแรงๆส่งผลให้เด็กนักเรียนที่นั่งมาในรถเสียชีวิตทันทีจำนวนหลายศพอยู่ตั้งแต่นั้นมาผมไม่ยอมไปนั่งที่ศาลาใดๆหรือว่าที่ไหนอีกเลยเป็นโรคกลัวศาลาข้างทางไปเลยครับเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณคุณบอยกับเรื่องศาลาหลอนข้างทางเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วหลอนเลยไหมครับสำหรับบ้านใครที่มีศาลาริมทางแบบนี้และมีประวัติที่น่ากลัวก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างได้นะครับหรือจะส่งมาเป็นอีเมลเพื่อถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเงียบงันในคืนมืดนี้เพียงเงาตะคุ่มสะท้อนใจวิญญาณหญิงสาวล่องลอยรอคอยใครสักคนมาปลดปล่อยถูกขังอยู่ในบ้านร้างไร้ซึ่งลมหายใจรอคอยวันสิ้นสุดรอคอยการปลดปล่อยความทรงจำเลือนรางเหลือเพียงความเจ็บปวดถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายไร้ซึ่งความปราณี น้ำตาไหลรินอาบแก้มเสียงคร่ำครวญกล่อมกังวานวิญญาณโหยหาอิสรภ
ายนั้น